네, 오늘 성경 말씀 사도행전 5장 1절부터 6절까지 읽겠습니다. ครับวันนี้จะดูในพระคำกิจการของอัครทูตบทที่5นะครับตั้งแต่ข้อที่1ถึง6ครับในพระคำกิจการของอัครทูตบทที่5ตั้งแต่ข้อที่1ถึง6ครับแต่มีชายคนหนึ่งชื่ออนาเนียกับภรรยาชื่อซัฟฟีราได้ขายที่ดินของตนและเงินค่าที่ดินส่วนหนึ่งเขายักเก็บไว้ภรรยาของเขารู้ด้วยและอีกส่วนหนึ่งเขานำมาวางไว้ที่เท้าของอัครทูตฝ่ายเปโตรจึงถามว่าอนาเนียฉะไหนเหตุฉะไหนซาตานจึงทำให้ใจของเจ้าเต็มไปด้วยการมุสาต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์และทำให้เจ้าเก็บค่าที่ดินส่วนหนึ่งไว้เมื่อที่ดินยังอยู่ก็เป็นของเจ้าไม่ใช่หรือเมื่อขายแล้วเงินก็ยังอยู่ในอำนาจของเจ้าไม่ใช่หรือมีเหตุอะไรเกิดขึ้นให้เจ้าคิดในใจเช่นนั้นเล่าเจ้าไม่ได้มุสาต่อมนุษย์แต่ได้มุสาต่อพระเจ้าเมื่ออนาเนียได้ยินคำเหล่านั้นก็ล้มลงตายและเมื่อคนทั้งปวงทราบเรื่องก็พากันสะดุ้งตกใจกลัวอย่างยิ่งพวกคนหนุ่มก็ลุกขึ้นห่อศพเขาไว้แล้วเอาไปฝัง 예, 이 아나니아 삽비라에 대한 얘기인데요. ครับก็เป็นเรื่องของอนาเนียและซัฟฟิรานะครับ 저는 이 말씀을 읽을수록요. เมื่อตอนที่ผมอ่านพระคำนี้และยิ่งอ่าน 진짜 감사한 마음이 있습니다. ก็มีใจที่รู้สึกขอบคุณครับ 만약에 내가 이제 진짜 이 교회 안에 있지 않다면 ถ้าผมไม่ได้อยู่ในคริสตจักร 저도 이제 아나니아 삽비라처럼 이렇게 살다가 이렇게 진짜 너무 허무하게 인생을 살다가 죽을 수밖에 없는 그런 사람이란 마음이 듭니다. ก็รู้สึกว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้แต่ใช้ชีวิตเหมือนอนาเนียและซัฟฟิรา 제가 뭐 이제 진짜 뭐 하나님을 사랑하고 막 그 복음을 사랑하는 사람이 아닙니다. ผมไม่ใช่คนที่รักพระเจ้าหรือว่ารักข่าวประเสริฐครับ 이번 주 토요일 날이요. น่าจะเป็นวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ 제가 치앙마이를 이렇게 갔는데 ผมก็ได้เดินทางไปที่เชียงใหม่ 저녁 한 8시 비행기 탔나? ได้ขึ้นเครื่องประมาณน่าจะเป็น2 ทุ่มครับ 이제 제가 이제 비행기를 타고 이렇게 가는데요. ผมก็นั่งเครื่องบินไปอยู่ครับ 이제 그 게이트 이렇게 가기 전에 이제 세븐일레븐을 잠깐 들렸다가 ก่อนที่จะเข้าเกตเนี่ยผมก็แวะเข้าไปที่เซเว่นครับ 우유를 하나 샀어요. แล้วไปซื้อนมมาขวดหนึ่งครับ 분명히 제가 이렇게 가격을 보니까 14바더라고. คือพอผมดูราคาเนี่ยก็เขียนไว้14 บาท 근데 이제 제 지갑을 열어보니까 잔돈이 있어가지고 พอผมเปิดกระเป๋าตังค์ของผมเนี่ยก็มีเศษเหรียญพอดีครับ 15바를 냈어요. มีเหรียญก็เลยจ่ายไป15 บาทครับ 15바짜리가 10바짜리 하나 있고 5바짜리 하나가 있어가지고 ก็จะเป็นเหรียญ10อันหนึ่งและเหรียญ5อันหนึ่ง 사실 뭐 그냥 우유만 갖고 나오면 되는데 จริงๆก็หยิบแค่นมออกมาก็ได้ใช่ไหมครับ 그 직원이 이제 영수증을 주잖아요. แต่ว่าคือพนักงานก็จะให้ใบเสร็จครับยื่นใบเสร็จมา 그리고 생각 없이 이렇게 받아갖고 나오는데 ผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็รับแล้วเดินออกมา 나오다 보니까 พอเดินออกมา 왜 씨바야? ผมมาดูเอ้าทำไมมันมี4 บาท 4개가 있는 거 1바짜리가 คือมีเหรียญบาท4 เหรียญครับ 지금 누가 잘못했어요? คือตอนนี้ใครผิดครับ 직원이 잘못한 거 아니에요? คือพนักงานผิดใช่ไหมครับ 그 계산을 잘 못하는 거 그 정도 계산을 해가지고 어떻게 직원이 있는지 모르겠네.
คือเขาคำนวณไม่ได้ครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าคำนวณไม่ได้แบบนี้แล้วเป็นพนักงานได้ยังไงนะครับ 15발을 줬으니까 나한테 1발을 줘야 되는데 ผมให้ไป15 บาทจริงๆต้องทอนผมมาบาทหนึ่งครับ 4발을 준 거예요. แต่เขาให้ผมมา4 บาทครับ 야, 그때 에이, 지가 잘못 어떻게 저 계산을 저렇게 잘못하냐? แล้วผมก็คิดขึ้นมาว่าทำไมถึงคำนวณแบบนี้ 그리고 3발을 돌려주고 와야 되는데 แล้วจะต้องไปคืน3 บาทกลับมา 내가 3발 돌려주고 왔겠어요? คิดว่าผมจะไปคืน3 บาทมาไหมครับ 안 돌려주고 그냥 내가 오는 거예요. ผมก็ไม่ได้ไปคืนแล้วเดินมาเลยครับ 그러면서 야, 오늘 3발 벌었다. แล้วก็คิดในใจวันนี้ได้มา3 บาท 이렇게 이제 그냥 제가 오는 걸 보면서 เมื่อตอนที่ผมเห็นตัวผมที่เดินมาแบบนี้ 이것이 이제 이런 마음이 커지면 어떻게 되는 거예요? เมื่อจิตใจนี้ใหญ่ขึ้นมันจะเป็นยังไงครับ 도둑놈이 되고 ก็จะกลายเป็นขโมย 결국에는 강도가 되고 สุดท้ายก็จะเป็นโจร 그런 마음이 내 마음에 가득한 거죠. ก็มีจิตใจแบบนี้เต็มอยู่ในจิตใจของผมนั่นเองครับ 내가 이제 진짜 예수님을 안 만났으면 ถ้าผมไม่ได้พบกับพระเยซู 그렇게 막 거짓말하고 속이고 도둑질하고 ก็คงจะใช้ชีวิตโกหกแบบนี้แล้วขโมย 그러면서 이제 살다가 แล้วก็ใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่ 진짜 อย 이 아나니아 삽비라처럼 죽을 수밖에 없는 게 나라는 마음이 듭니다. ๆแล้วก็จะต้องตายไปเหมือนอนาเนียและซาฟิลานี่คือตัวผม 제가 뭐 진짜 뭐 착하고 뭐 성실하고 그래서 이제 진짜 이 복음의 일을 하는 게 아닙니다. ไม่ใช่ว่าผมเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนสัตย์ซื่อก็เลยทำงานข่าวประเสริฐครับ 저도 이렇게 복음의 일을 하다가 보면 ตอนที่ผมทำงานข่าวประเสริฐไป 어떤 때는 막 힘들다 이런 생각이 들 때가 많고 บางทีก็มีตอนที่มีความคิดเกิดขึ้นว่าเหนื่อยก็มี 이렇게까지 해야 되겠나 이런 생각을 할 때도 있습니다. บางทีก็คิดขึ้นมาว่ามันต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ 제가 이제 그런 마음이 가장 많이 들었던 적이 언제였었냐면 ตอนที่ผมเกิดความคิดนี้เกิดขึ้นมาเยอะก็คือตอนที่ 2007년도에 우리가 글로벌 캠프를 파타야 엠버서드 그 호텔에서 했는데 เป็นตอนที่เราจัด Global Camp ครับที่ปี 2007 ที่ Ambassador ที่พัทยาครับ 그때는요 글로벌 캠프를요 ตอนนั้นนะครับจัด Global Camp 10일을 했습니다. 10 วันครับ 지금 뭐 4일 하는 건 아무것도 아니죠. จริงๆการจัด4 วันเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยครับ 지금은 그래도 형제자매들이 많으니까 อย่างน้อยตอนนี้ก็มีสมาชิกอยู่เยอะค 뭐 รับ 제가 할 일이 많이 없는 편인데 ก็ค่อนข้างผมจะไม่ค่อยมีอะไรทำเยอะครับ 그때 2007년도에는 형제자매들이 뭐 한 20-30명 됐을까요? แต่ตอนปี 2007 มีสมาชิกอยู่น่าจะประมาณ 20-30 คนครับ 대학생 한 명 딱 있을 때였는데 แล้วตอนนั้นเป็นตอนที่มีนักศึกษา1 คนครับ 야 근데 이제 일이 진짜 많죠. แต่งานมันเยอะมากเลยครับ 한국에서 대학생들만 거의 1,500명 왔었고요. แค่นักศึกษาคนเกาหลีที่มาเนี่ย 1,500 คน 그리고 이제 거기 교사 선생님들 또 목사님들 사모님들 한 300명 넘게 왔습니다. แล้วก็จะมีพวกคุณครูหรือว่าพวกอาจารย์มาอีกประมาณ300 คน 그리고 이제 태국 대학생들이 한 500명 정도로 참석을 했던 캠프인데 แล้วก็มีนักศึกษาไทยเข้าร่วมอีก500 คน 그 사람들 이제 그런 캠프를 준비하려고 하면 ถ้าจะจัดเตรียมแคมป์แบบเหล่านี้ 뭐 한국에서도 일주일 전에 이제 목사님들이 와서 이제 같이 준비를 하고 คือที่เกาหลีเองก็จะมีพวกอาจารย์ได้เข้ามาก่อนงานประมาณ1 อาทิตย์แล้วมาเตรียมงาน 그러면 이제 진짜 막 한 달이 어떻게 가는 줄 모르고 이제 그냥 금방 가는 거죠. คือเวลา1 เดือนผ่านไปโดยที่ไม่รู้ว่าผ่านไปยังไงเลย 진짜 그 많은 사람들 한국에서 오는 사람들 그 공항에서 호텔까지 픽업하는 일이 쉽지 않아요. แล้วมีคนมากมายมาเข้ามาในประเทศแล้วการที่จะรับคนเหล่านั้นจากที่สนามบินมาถึงที่จัดงานเนี่ยไม่ง่ายเลยครับ 그리고 그때 이제 특히 아프리카로 가는 단기 선교사들이 여기 캠프를 마치고 이제 우리 교회 있다가 이제 각
아프리카 각 나라로 이제 그 군디스쿨을 갔으니까요. แล้วก็โดยเฉพาะก็จะมีพวก GNC ที่มาเข้าร่วมแคมป์ก่อน แล้วค่อยมาอยู่ที่โบสถ์ต่อ แล้วก็ค่อยไปเดินทางไปที่แอฟริกาต่อครับ 캠프가 끝나니까 พอแคมป์จบไป 한 300명이 그 나프라우 교회에서 자야 되는데 คน 300 คนต้องนอนที่โบสถ์ลาดพร้าวค 잘 รับ 데가 없어요. แต่ไม่มีที่นอนครับ 그래 어떻게 한 줄 압니까? ก็เลยทำยังไงรู้ไหมครับ 그 3단 가방 막 그 기내 가방이 300명 거 있다가 보니까 คือมันจะมีกระเป๋าของคน 300 คนครับอย่างเช่นไม่ใช่แค่กระเป๋าลากครับมันจะเป็นกระเป๋าดำๆใหญ่ๆครับ 그 1층 우리 그 식당이 가득 차요. คือที่ห้องกินข้าวที่ห้องครัวชั้นหนึ่งเราเนี่ยจะเต็มไปด้วยกระเป๋าหมดเลยครับ 그러면 이제 사람이 잘 데가 없는 거라. พอเต็มไปด้วยกระเป๋าก็เลยไม่ 그래가지고 มีที่ 이제 นอน 그 ครับ 가방을 주차장에다가 놓고 ก็เลยเอากระเป๋าไปวางไว้ที่ลานจอดรถ 여기서 이제 지키는 사람이 있고 ก็จะมีคนเฝ้า 어떤 사람은 진짜 잠자리가 잘 데가 없어가지고 คนบางคนไม่มีที่นอนจริงๆครับ 계단에서 자는 사람도 있어. นอนตรงบันไดยังมีเลยครับ 야 진짜 그 큰 행사를 하다가 보니까 เมื่อจัดงานใหญ่ครับ 저는 이제 기억 안 하는데 ผมก็ยังจำได้นะครับ 그 개막식 하기 전날 คือวันก่อนจะจัดพิธีเปิด 박 목사님이 그 수완나쁜 공항에 새벽 1시 반인가 도착을 했는데 อาจารย์พาร์คเนี่ยมาถึงที่สวนภูมิประมาณตี 1:30ประมาณนี้ครับ 거기서 이제 픽업을 해가지고 파타야 가니까 พอรับอาจารย์เสร็จแล้วเดินทางไปที่พั 한 ทยา 3시가 넘었어요. ไปถึงประมาณตี 3กว่าครับ 근데 5시에 사역자 모임을 แล้วมีประชุมผู้รับใช้ตอนตี 2시간밖에 못 자는 거죠. 5นอนแค่ได้แค่2ชั่วโมงครับ 근데 이제 사역자 모임 끝나고 아침 식사를 하고 หลังจากที่ประชุมผู้รับใช้เสร็จก็กินข้าวเช้า 또 여기 방콕에 TV 방송국 인터뷰가 있어가지고 แล้วที่กรุงเทพมีเหมือนมีสัมภาษณ์ออกโทรทัศน์ที่กรุงเทพครับ 박 목사님을 모시고 방콕까지 제가 다시 온 거예요. ผมก็เลยพาอาจารย์พาร์คมาที่กรุงเทพอีกครับ 오전에는 좀 그런 시간이 있고 오후 저녁부터 개막식을 했으니까 ตอนช่วงเช้าจะมีช่วงเวลาแบบนี้แล้วก็จะเริ่มพิธีเปิดตั้งแต่ตอนเย็นครับ 이제 오전에 여기 방콕에 왔다가 ตอนเช้าก็เดินทางมาที่กรุงเทพ 점심 식사를 하고 กินข้าวเที่ยงเสร็จ 이제 파타야로 다시 돌아가는 겁니다. ก็กลับไปที่พัทยา 한 여기 수완나품 지나가지고 한 30분 정도 갔을까요? เดินทางครับขับรถผ่านสวนอุณหภูมิไปได้ประมาณ 이제 30 นาที 모터웨이 ครับ 이제 막 한 130km로 보통 막 달리는 차들도 많은데 ที่มอเตอร์เวย์ส่วนใหญ่ก็จะมีรถที่วิ่งในความเร็ว130ก็เยอะครับ 제가 막 달리다가 ผมก็ขับรถวิ่งไปอยู่ครับ 갑자기 앞에 차가 막 천천히 가길래 อยู่ดีรถข้างหน้าเดินก็คือขับช้าๆครับ 아니 브레이크를 팍 잡아간다. ผมก็เลยเหยียบเบรกกระทันหันครับ 그러니까 뒤에 있는 목사님이 막 팍 앞으로 쏠리면서 แล้วอาจารย์ที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยเหมือนจะต้องเซมาข้างหน้าครับ 야야야야 나 죽는 거 아니야? นี่ฉันจะตายหรือเปล่าเนี่ย 목사님이 놀래가지고 อาจารย์ก็ตกใจครับ 그 옆에 있었던 그 장로님이 แล้วผู้ปกครองที่นั่งอยู่ 아 ข้าง 목사님 너무 피곤한 것 같은데 내가 운전해 줄까요? ๆก็บอกว่าอ๋ออาจารย์เหนื่อยมากใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขับแทนให้ไหมครับ 아 막 그날 진짜 며칠 그 캠프 준비하기 전부터 잠을 제대로 못 잤지요. เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ตอนก่อนเริ่มแคมป์มันก็เตรียมแคมป์กันจนไม่ค่อยได้นอนก็เยอะครับ 진짜 이 피곤하니까 แล้วพอมันเหนื่อยมาก 운전할 때도 이제 졸려가지고 ตอนขับรถเองก็ง่วงครับ 아 진짜 그날 잘못했으면 이제 진짜 저도 죽고 목사님도 죽을 그런 위험한 일이었죠. วันนั้นดีไม่ดีเนี่ยก็อยู่ในสภาวะที่ผมอาจจะตายด้วยหรืออาจารย์ก็อาจจะตายด้วยครับ 진짜 그 이제 캠프가 이제 열흘 하고 이제 끝났는데 เมื่อจัดแคมป์ไป10 วันแล้วจบ 그리고 이제 목사님은 이제 한국으로 돌아가시고 อาจารย์ก็เดินทางกลับไปที่เกาหลี 제 아내도 이제 사모님 모시고 이제 공항에 왔다가 ภรรยาของผมเองก็ได้เหมือนมาต้อนรับมาส่งสโมนิมที่สนามบินด้วย 그리고 이제 다시 파타야로 가다가 แล้วก็กำลังเดินทางกลับไปที่พัทยา 진짜 그때는 이제 그 제 아내 차는 자매님이 운전을 했는데
ตอนนั้นเนี่ยคือรถที่ภรรยาผมนั่งเนี่ยซิสเตอร์เป็นคนขับครับ 진짜 그 자매님도 너무 이제 거의 몇 주 동안 뭐 잠을 제대로 못 잤으니까 แล้วซิสเตอร์คนนั้นเองครับก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยครับเป็นเวลาเป็นอาทิตย์เลยครับ 진짜 파타 그 모터웨이 그 길 제가 이제 돌았던 그 길 แล้วทางไปพัทยาทางมอเตอร์เวย์ทางนั้นที่ผมหลับเองเหมือนกัน 지금은 이제 중앙 분리대가 잘 이제 설치가 돼 있는데 ตอนนี้เนี่ยคือมันจะมีที่เราเรียกว่าอะไรครับคล้ายๆฟุตบาทตรงกลางหรอครับหรือว่ามีขั้นกลางระหว่างถนนขาไปขากลับ 그때는 이제 막 그 도로가 막 생길 때였거든요. แต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เพิ่งเกิดถนนนั้นใหม่ๆครับ 아직 모든 게 잘 정리가 잘 안 됐을 텐데 ทุกอย่างมันยังไม่ค่อยเรียบร้อยดีครับ 진짜 중앙선 그 가운데 그게 푹 파져 있는 거기로 이제 이 차가 화밀이 돼버린 거예요. รถก็ขับไปตรงกลางครับที่มันจะเป็นหลุมใหญ่ๆอะครับรถก็ขับลงไปแล้วรถก็คว่ำครับ 진짜 위험했죠. แล้วมันก็อันตรายมากครับ 아 진짜 그 캠프가 이렇게 끝나고 나니까 หลังจากแคมป์จบไป 저는 그때 처음 알았어요. นั้นผมเพิ่งรู้ครับ 뭐 이제 곰들이 겨울에 겨울잠을 잔다고 하던데 คือเคยได้ยินว่าพวกหมีเนี่ยพอถึงฤดูหนาวเนี่ยคือมันจะเหมือนจำศีลครับ 뱀도 겨울잠을 잔다고 하던데 แล้วอย่างงูก็จะมีการจำศีล 몇 달 동안 자는 경우가 있어요. คือจะนอนเดือนเลยครับ 근데 제 아내도요. ภรรยาผมเองครับ 겨울잠에 들어갔어요. เหมือนเข้าไปจำศีลครับ 아예 밥도 안 해주고 ข้าวก็ไม่ทำกิน 일주일 내내 ทั้งอาทิตย์เลยครับ 아무것도 안 하고 ไม่ทำอะไรเลยครับ 밖에 나오지도 않고 ออกมาข้างนอกด้วย 잠만 계속 자요. นอนอย่างเดียวเลยครับตลอดเลยครับ 야 진짜 제 아내가 뭐라고 하냐면 และภรรยาผมก็พูดว่า 전화를 너무 받아가지고 입이 막 아구지가 아파가지고 คือรับโทรศัพท์เยอะมากจนปวดปากครับ 그래가지고 밥을 못 먹는데요. จนกินข้าวไม่ไหวครับ 자기 못 먹으니까 나한테 밥도 해줄 생각도 안 해요. พอเขากินข้าวไม่ได้ก็เลยไม่คิดจะทำอาหารกินด้วยครับ 야 사람이 이렇게 하다가 저는 그런 생각을 했어요. แล้วผมก็ได้คิดอย่างนี้ครับ 야 이렇게 몇 번만 하면 ถ้าจัดแคมป์แบบนี้อีกบ่อยๆอีก 병들어 죽는 거 아니야? เป็นโรคตายหรือเปล่าเนี่ย 교통사고나 죽는 거 아니야? ถ้ากิดอุบัติเหตุตายหรือเปล่าเนี่ย 아 진짜 두려워요. คือมันรู้สึกกลัวเลยครับ 사실 뭐 다시 뭐 글로벌 캠프 한다. การที่จะจัด global camp อีกครั้ง 죽어도 하기 싫은 거예요. รู้สึกว่าถึงตายก็ไม่อยากจะจัดครับ 뭐 제가 어떤 때 일을 할 때 คือบางตอนที่ผมทำงาน 뭐 기쁨으로 하는 것만 아니에요. ไม่ใช่แค่ทำด้วยความเปรมปรีอย่างเดียวนะ 어떤 ครับ 때는 막 진짜 두렵고 하기 싫고 이럴 때도 참 많아요. ก็จะมีตอนบางครั้งที่กลัวหรือไม่อยากจะทำก็เยอะครับ 근데 하여튼 하기 싫어도 어떤 때는 แต่ถึงจะไม่อยากจะทำ 한국에서 이제 밀어붙이면 แต่ทางฝั่งเกาหลีมันผลักดันเข้ามา 어쩔 수 없이 이제 끌려갈 때가 많았던 거죠. ก็มีหลายครั้งที่ถูกลายไปโดยที่ไม่มีทางเลือกครับ 2009년도에 다시 했었고요. ตอนปี2009ก็จัดอีกครั้ง 2012년도에 이제 다시 할 때요. แล้วก็จัดอีกปี 한 2012 3년을 쉬다가 안 하다가 이제 다시 하는 건데 คือหยุดไป3 ปีแล้วก็ค่อยมาจัดอีกใช่ไหมครับ 그때도 진짜 하기 싫었어요. ตอนนั้นเองก็ไม่อยากจะทำครับ 우리가 장소도 없고 돈도 가지고 เพราะตอนนั้นเราก็ไม่มีสถานที่และไม่มีเงินด้วย 차구리에서 했는데 ก็เลยจัดที่เพชรบุรี 아 그때 이제 그때도 이 가나로 갔다 왔던 경기가 한 명 있는데 ตอนนั้นก็จะมี GNC ที่ไปกาหน้าและกลับมา 자기가 이제 운전도 많이 안 했는데 เขาก็แทบไม่เคยได้ 이제 그 VIP를 호텔에 이제 모셔다 드리고 ก็พา VIP ไปถึงโรงแรมเสร็จ 이제 행사장소로 오다가 เดินทางกลับมาที่งานจัดงาน 손 장로님 패밀리 차였는데
เป็นรถของผู้ปกครองจรครับรถแคมรี่ 그걸 이제 운전하고 오다가 ขับรถขณะนั้นกลับมา 중앙선에 있는 가로수를 받아가지고 ก็ไปชนกับเหมือน 꽃마이를 ต้นไม้รถนั้นก็คว่ำไปเลยครับ 그 폐차할 정도로 쓸 수 없는 거죠. 버려야 되는 거죠. ถึงกับมันเสียจนมันต้องเอาไปทิ้งมันใช้การต่อไม่ได้ซ่อมต่อไม่ได้ครับ 진짜 사람 안 죽는 게 다행이었죠. คือแค่คนไม่ได้เสียชีวิตก็ถือว่าโชคดีมากแล้วครับ 자 이런 일만 이제 막 몇 번 일어나니까 พอมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งเลยครับ 그리고 이제 행사가 끝나면은 แล้วพองานเสร็จ 뭐 그런 사고들도 많이 있지만은 แน่นอนครับมีอุบัติเหตุแบบนี้ก็เกิดขึ้น 또 돈도 이제 부족해가지고 เงินค่าใช้จ่ายเราก็ไม่พอครับ 빚이 남는 거죠. ก็จะมีเหลือหนี้ครับ 그러니까 다시 이제 캠프를 한다고 하면 พอบอกว่าจะจัดแคมป์อีกครั้งหนึ่ง 겁부터 나요. จะรู้สึกกลัวก่อนเลยครับ 아이고 또 하다가 사람 죽는 거 아닌가. เฮ้ยถ้าทำไปอีกแล้วคนจะตายไหมเนี่ย 이렇게 계속 하면 ถ้าทำงานแบบนี้ไปเรื่อย 내가 빚쟁이가 되는 거 아닌가. ๆผมจะเป็นเหมือนจะติดหนี้ 내가 หรือเปล่า 감옥에 เนี่ย 가는 거 아닌가. ติดหนี้จนติดคุกหรือเปล่า 아유 두려운 마음이 더 많은 거예요. มีใจที่กลัวมากกว่าครับ 자 그 다음에 이제 해 우리가 여기 방콕 대학교에서 하려고 우리가 행사 장소를 계약했는데 พอถึงปีถัดมาครับเราก็ได้ไปเช่าสถานที่ครับที่มหาลัยกรุงเทพแล้วก็เพื่อจะจัดงาน 거기는 뭐 많이 앉아봤자 1,200명, 1,500명밖에 못 앉아요. แต่ที่นั่นเนี่ยนั่งได้อย่างมากก็แค่ประมาณ1,000 คน 1,200 คนประมาณนี้ครับ 그러니까 뭐 그런 장소에도 사람이 1,500명 모집하는 것도 힘들 때였어요. คือมันเป็นตอนที่ต่อให้หาสถานที่เหล่านี้มาจะหาคนมา500 คนยังยากเลยครับ 자 우리가 그렇게 그런 장소를 준비하고 다시 이렇게 하려고 할 때 เมื่อตอนที่เรากำลังจัดเตรียมสถานที่เพื่อจะจัดงาน 마음 속에는 저도 꼭 또 해야 되나. ในใจของผมเองก็รู้สึกว่าต้องจัดอีกเหรอ 아이고 두렵다 하기 싫다 이런 생각이 많아요. ก็จะมีใจที่รู้สึกกลัวไม่อยากจะทำเยอะครับ 근데 진짜 제가 그런 생각을 하다가 จากที่ผมคิดสิ่งเหล่านี้ 야 이게 진짜 내가 가지고 있는 생각이 정상인가? ความคิดที่ผมมีเนี่ยมันปกติไหม 물론 내 형편에서는 이게 옳은 생각이죠. แน่นอนถ้ามองจากมุมของผมครับที่อยู่ในสถานการณ์ของผมเนี่ยมันเป็นความคิดที่ปกติครับ 이게 진짜 뭐 내가 어떤 사람을 죽이는 일을 한 것 아니고 뭐 도둑질을 뭐 강도짓을 하는 것도 아닌데 ผมก็ไม่ได้ไปฆ่าคนหรือว่าไปปล้นใครหรือว่าไปขโมยของอะไรอย่างนี้นะครับ 막 캠프 그만하자 이런 생각들 แต่พวกความคิดที่แม่อย่าจัดแคมป์แล้ว 이게 진짜 악한 생각인가? มันเป็นความคิดที่ชั่วร้ายจริงหรือเปล่า 그런 걸 별로 못 느끼는 거죠. ก็จะไม่ค่อยรู้สึกถึงสิ่ง 뭐 นี้ครับ 사람을 죽였다. ถ้าเราไปฆ่าคน 그러면 뭐 악하다고 말할 수 있는데 ถ้างั้นก็สามารถพูดได้ครับว่าฉันชั่วร้าย 뭐 강도짓을 했다. หรือว่าเราไปปล้น 뭐 간음을 했다. หรือว่าไปล่วงประเวณี 그러면 진짜 악한 짓을 했다고 말하지만 เราก็พูดได้ครับว่าเราทำในสิ่งที่ชั่วร้าย 내가 아이고 뭐 진짜 이 캠프만 하다가 내가 죽는 거 아니야? แต่ที่คิดว่าฉันจัดแคมป์ไปอย่างนี้เรื่อยๆแล้วจะตายไหมเนี่ย 내가 빚쟁이가 되는 거 아니야? ฉันจะติดหนี้ไหมเนี่ย 에이 하지 말자. ไม่จัดดีกว่า 자 이런 생각들 พวกความคิดเหล่านี้ 이게 뭐가 악한가? มันชั่วร้ายตรงไหนครับ 뭐 당연히 그런 생각을 가질 수 있는 건데 ก็มีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นกันได้อยู่แล้วครับ 저는 오늘 제가 왜 이런 얘기를 했느냐면 แต่ว่าในตอนต้นในวันนี้ทำไมผมถึงพูดเรื่อง 제가 นี้ครับ 이제 여기 오늘 읽었던 말씀을 한번 생각해 봤습니다. ผมได้ลองนึกถึงพระคำที่ได้อ่านในวันนี้ครับ 여기 지금 사도행전 5장 3절에
ในกิจการของอัครทูตบทที่ 5 ข้อที่ 3 ฝ่ายเปโตรจึงถามว่าอนาเนียเหตุไฉนซาตานจึงทำให้ใจของเจ้าเต็มไปด้วยการมุสาต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์และทำให้เจ้าเก็บค่าที่ดินส่วนหนึ่งไว้ 자, 이게 무슨 말이에요? นี่คือหมายความว่าอะไรครับ 아나니아하고 삽비라라는 부부가 มีคู่สามีภรรยาที่ชื่อว่าอนาเนีย 어느 และซัฟฟิลา 날 땅을 팔았어요. วันหนึ่งไปขายที่ดินครับ 처음에 팔 때는 ตอนแรกที่ขาย 야, 이거 팔아가지고 복음에 쓰자. เฮ้ยไปขายแล้วเอาไปใช้ในข่าวประเสริฐดีกว่า 사도들한테 다 드리자. เอาไปถวายกับพวกอัครทูตหมดเลยดีกว่า 이렇게 처음에 생각하다가 ตอนแรกจากที่คิดอย่างนี้ครับ 아마 두 부부가 그런 거예요. ไม่รู้เหมือนกันครับคู่สามีภรรยาคงจะพูดคุย 아니 กัน 이거 ครับ 다 드리면 แต่ถ้าให้หมด 우리는 못 먹고 살아야 돼. และเราจะกินอยู่ยังไง 여보 นี่คุณ 좀 남겨놓으면 안 돼? เหลือไว้สักนิดนึงไม่ได้เหรอ 아니 병들을 때도 있을 텐데 ก็คงจะมีตอนที่เราป่วยกันด้วย 그때 약 사 먹어야 될 거 아니야. ตอนนั้นก็ต้องซื้อยามาสิ 병원비 들을 수도 หรือ 있잖아. ว่าจะใช้ค่าพยาบาล 아 그거 좋은 생각이다. เป็นความคิดที่ดี 그 둘이 부부들이 이렇게 생각하면서 เมื่อตอนที่ทั้งคู่สามีภรรยาได้คิด 그런 말이 오고 갔을 것 같아요. รู้สึกว่าคงจะมีคำเหล่านี้ไปมากัน 그 남겨놓을 때 เมื่อตอนที่เหลือไว้ 그들이 어떤 생각을 했을까? พวกเขาจะคิดอะไรครับ 야 그래 우리가 이렇게 한 게 잘했다. นี่ที่เราทำแบบนี้เนี่ยทำดีแล้วนะ 지혜롭다. มีสติปัญญา 이런 마음이 있었을 것 같아요. คงจะมีใจแบบนี้ครับ 왜냐면 나도 아이고 뭐 꼭 캠프를 해야 되나? อย่างผมเองที่คิดว่าเฮ้ยมันต้องจัดแคมป์อย่างนี้เหรอ 아이 피곤하니 가지 말자. เฮ้ยเหนื่อยไม่ทำดีกว่า 이렇게 생각하는 게 ที่คิดแบบนี้ 뭐 그거 좋은 거 아니야? มันดีไม่ใช่เหรอ 이게 뭐가 그렇게 악한 거야? แล้วมันชั่วร้ายตรงไหนเนี่ย 아니 지금 아나니아 삽비라가 ตอนนี้ที่อานาเนียและซัฟฟีลา 뭐 도둑질한 것도 아니에요. ก็ไม่ใช่ไปขโมยอะไรนะครับ 자기 땅 판 거 ที่ไปขโมยที่ไปขายที่ดินของตัวเอง 한 돈을 좀 남겨놓은 건데 แล้วเหลือเงินส่วนหนึ่งไว้เท่านั้นเองครับ 그때 아나니아 삽비라는 ตอนนั้นอานาเนียและซัฟฟีลา 야 그래 우리가 이렇게 하는 게 อ๋อที่เราทำอย่างนี้ 지혜로운 것, 야 좋은 거야라는 생각을 했지. ก็มีความคิดว่าเป็นสิ่งที่มีสติปัญญาและเป็นสิ่งที่ดี 이게 진짜 악한 일이라는 마음이 그들에게는 없었을 것 같아요. แต่พวกเขาคงไม่มีใจว่าเนี่ยมันชั่วร้ายนะ 저도 제가 이렇게 가만히 생각해 보니까 ผมเองก็เหมือนกันครับเมื่อตอนที่ผมคิดดูดี 캠프 할 때 좀 돈 많이 들어가니까 하지 말자. ๆ ตอนจัดแคมป์เนี่ยใช้เงินเยอะมากเลยไม่จัดดีกว่า 뭐 이렇게 생각하는 거. ที่คิดแบบนี้ 이게 뭐가 그렇게 악한 겁니까? มันชั่วร้ายตรงไหนครับ 여러분들이 이 세상에 살면서 또 이렇게 일요일 날 อย่างตอนที่ทุกท่านใช้ชีวิตอยู่บนโลกหรืออย่างเช่นวันอาทิตย์ 예배 시간에 좀 늦게 오는 거. อย่างที่มานมัสการช้านิดนึง 그게 무슨 큰 죄입니까? มันเป็นบาปที่ใหญ่อะไรครับ 그래서 어떤 사람은 계속 늦게 오는 사람은 계속 늦게 와요. เพราะฉะนั้นคนบางคนที่มาสายนี่ก็จะมาสายประจำครับ 뭐 그게 뭐 사람을 죽이는 악한 짓은 아니잖아요. เพราะมันก็ไม่ได้เป็นการกระทำชั่วที่ไปฆ่าคนนี่ครับ 그렇기 때문에 그런 일을 계속 허용을 하는 거지요. เพราะฉะนั้นก็เลยก็คือยอมรับสิ่งเหล่านี้เข้ามาเรื่อยๆครับ 저도 어떤 때는 어떤 생각이 들어왔을 때 ผมเองครับเมื่อตอนที่มีความคิดเข้ามา 그걸 그냥 받아들일 때가 있는 거라. จะมีตอนที่รับเข้ามาเฉยๆครับ 아까 삼바 아이 이거 뭐 돌려주러 또 가야 돼? อย่างเมื่อสักครู่นี้3 บาท3 บาทเองก็ต้องเอาไปคืนเหรอเนี่ย 에이 귀찮아. เฮ้ยน่ารำคาญ 그냥 그 정도는 허락하는 거 아니야? 뭐 사람이 살다가 보면 다 그런 거 아니야? แค่นี้ก็ไม่เป็นไรหรอกก็คนใช้ชีวิตไปมันก็เป็นอย่างนี้แหละ 이게 뭐가 큰 악한 짓입니까? มันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายอะไรครับ 그런데 지금 베드로가 뭐라고 말합니까? แต่ว่าตอนนี้เปโตรพูดว่าอะไรครับ 아나니에게 물어봤어요. ถามกับอานาเนียครับ 너 땅 파는 거
นี่ที่เธอขายที่ดิน 이게 전부야? นี่ทั้งหมดแล้วเหรอ 그런데 이제 뭐라고 말했냐면 และเขาบอกว่า 너 왜 사단이 가득하냐? ทำไมจิตใจของเธอเต็มไปด้วยซาตาน 근데 여기 뭐라고 써 있습니까? และในนี้เขียนว่าอะไรครับ 땜빠이 두어이 묵사라고 그랬죠. เต็มไปด้วยการมุสาใช่ไหมครับ 거짓으로 네 마음이 가득하다. คือจิตใจเต็มไปด้วยความมุสา 베드로는 이렇게 말하지만 เปโตรพูดอย่างนี้ครับ 아나니아 삽비라는 แต่อนาเนียและซาฟีรา 난 조금 있는 거 아닙니까? แต่ฉันนั้นมีแค่นิดเดียวนะ 아니 내가 산밭을 도둑질하는 거 같은 건데 คือมันดูเหมือนผมแค่ขโมย3 บาทครับ 땜빠이 두어이ความ노비십니까? แต่มันเต็มไปด้วยความโลภเหรอครับ 강도입니까? เป็นโจรเหรอครับ 너무한 거 아닙니까? เกินไปหรือเปล่า 근데 지금 베드로는 그렇게 말하잖아요. แต่ตอนนี้เปโตรพูดอย่างนี้ครับ 네 마음에 거짓이 가득하다. ตอนนี้ในใจของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยความ 아니 มุสา 거짓이 가득하면 내가 헌금했겠습니까? ถ้าฉันจิตใจของฉันเต็มไปด้วยความมุสาฉันจะถวาย 아니 เงินเหรอ 헌금하는 거 보면 내가 왜 욕망으로 가득합니까? ถ้าฉันถวายเงินแบบนี้จิตใจของฉันจะเต็มไปด้วยความโลภได้ยังไง 얼마든지 나 같으면 막 베드로와 싸웠을 것 같아. ถ้าเป็นผมอาจจะไปสู้ทะเลาะกับเป 아니 โตรก็ได้ 내가 ครับ 뭐 거짓으로 가득하면 헌금도 안 했을 텐데. ถ้าจิตใจของฉันเต็มไปด้วยความ 아니 มุสา 나는 เนี่ย 그래도 ฉันก็คงไม่ถวายเงิน 땅을 หรอก 팔아가지고 헌금했잖아요. แต่อย่างน้อยฉันไปขายที่ดินแล้วเอาไปถวายนะ 근데 왜 그렇게 말합니까? ทำไมถึงพูดอย่างนี้ล่ะ 아마 따졌을 것 같아. คงจะเถียงครับ 근데 여기서 뭘 얘기하고 있느냐면 แต่ว่าในนี้กองพูดถึงอะไรครับ 한국말에는 뭐라고 써 있느냐면 ในภาษาเกาหลีจะเขียนว่า 네가 성령을 속였다. เธอได้หลอกพระวิญญาณบริสุทธิ์ 성령이 불편한 마음을 주는데 คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้จิตใจที่ไม่สบายใจ 그 마음을 그냥 버려버리고 แต่ก็ได้ทิ้งจิตใจนั้น 그냥 덮어버리고 คือได้เหมือนปกปิด 야, 이렇게 하면 안 되는데 ไม่ควรทำอย่าง 그런 นี้ 마음이 있는데 มีจิตใจนี้อยู่ครับ 그냥 내가 하고 싶은 대로 하는 거죠. แต่ก็ทำตามใจของตัวเองไปครับ 근데 뭐가 이렇게 이게 죽을 짓을 하는 건가? แล้วนี่มันทำถึงกับมันฉันต้องตายเลยเหรอ 하나님이 이걸 불편하게 생각하는데도 ทั้งที่พระเจ้าไม่สบายใจกับสิ่งนี้ 내 마음이 높아졌을 때는 แต่เมื่อตอนที่จิตใจเราสูง 불편한 거 못 느끼는 거예요. จะไม่รู้สึกถึงความไม่สบายใจนี้ครับ 지금 베드로는 진짜 막 저 아나니아가 거짓으로 가득 차 있다. ตอนนี้เปโตรบอกว่าอนาเนียเนี่ยเต็มไปด้วยความมุสา 너 성령을 속였어. เธอกำลังหลอกพระวิญญาณบริสุทธิ์ 이렇게 지금 말하는데 และกำลังพูดอย่างนี้ครับ 아나니아는 뭐라고 생각하겠어요? แต่อนาเนียคิดยังไงครับ 아니 내가 거짓으로 가득하고 욕망으로 가득하여 있으면 내가 헌금했겠습니까? ถ้าฉันเต็มไปด้วยความมุสาถ้าฉันเต็มไปด้วยความโลภแล้วฉันจะถวายเงินหรือไง 아니 나 하나님을 사랑합니다. ฉันอย่ารักพระ 나 เจ้านะ 하나님 속인 적 없습니다. ฉันไม่เคยหลอกพระเจ้า 이렇게 자꾸 자기 어떤 생각을 따라서 지금 아나니아가 변명하잖아요. ตอนนี้ก็ติดตามความคิดของตัวเองไปเรื่อยๆและแก้ตัวแบบนี้ครับ 근데 여기서 중요한 건 뭐냐면 แต่ว่าในนี้สิ่งที่สำคัญก็คือ 여기 무슨 말이 있냐면 ในนี้ก็จะมีคำว่า 4절에 이런 말이 있어요. ในข้อที่ 4จะมีคำอย่างนี้ครับ เมื่อที่ดินยังอยู่ก็เป็นของเจ้าไม่ใช่หรือ เมื่อขายแล้วเงินก็ยังอยู่ในอำนาจของเจ้าไม่ใช่หรือ มีเหตุอะไรเกิดขึ้น ให้เจ้าคิดในใจเช่นนั้นเล่า เจ้าไม่ได้มุสาต่อมนุษย์แต่ได้มุสาต่อพระเจ้า 자 여기서 중요한 게 뭐냐면 สิ่งที่สำคัญในนี้ก็คือ 마지막 부분인데 ตรงส่วนสุดท้ายครับ 네가 지금 거짓말하는 것이 เนี่ยที่เธอโกหกมุสา 물론 사람한테 거짓말한다면 แน่นอนถ้าเธอมุสาต่อคน 뭐 그 큰일 아니야. ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร 뭐 사람들한테 뭐 도둑질하고 그런 건 큰일 아닐 수도 있어. ที่ไปขโมยผู้คนเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก 근데 네가 하나님께 그런 거야. แต่เธอทำอย่างนี้กับพระเจ้า 그 말은 무슨 말이에요? นี่คือหมายความว่าอะไรครับ 하나님이 불편한 마음을 줘도 ถึงพระเจ้าจะให้จิตใจที่ไม่สบายใจ 하나님을 이겨먹는 거지요. แต่เอาชนะพระเจ้าครับ 뭐가 뭐 불편합니까? มันไม่สบายใจตรงไหนเนี่ย 나는 괜찮는데. ฉันไม่เห็นเป็นไรเลย
하나님이 싫어한다 해도 ถึงพระเจ้าจะไม่ชอบ 내가 좋아하면 แต่ถ้าฉันชอบ 하는 거지. ก็ท 누가 하나님이 됐습니까? ำใครกลายเป็นพระเจ้าครับ 자기가 하나님이 됐어. ตัวเองกลายเป็นพระเจ้า 아니 ครับ 여기 깹두하는 학생이요. มีนักเรียนนักศึกษาที่เก็บตัวครับ 아니 이름이 가시래요. ได้ยินว่าชื่อกัดครับ 내가 깜짝 ผม 놀랐어. ก็ตกใจครับ 바로 이름 바꿔라 바꿔. เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ 야, 이 무서운 이름을 가지고 있네. มีจิตใจที่น่ากลัวมากเลยครับ 아니 자기가 하나님이라는 거야? บอกว่าอ้าวตัวเองเป็นพระเจ้า 자기가 신이라는 거야? ตัวเองเป็นพระเจ้าครับ 그래서 왜 그렇게 졌냐 그러니까 ก็เลยไปถามว่าทำไมถึงตั้งชื่อแบบนี้ 내 마음대로 하고 싶어. ไอ้ที่ทำตามใจ 자기가 하나님이 돼가지고 ไอ้ที่เป็นพระเจ้า 엄마가 야 그거 하지 마. เมื่อแม่พูดว่าอย่าท 내가 하나님인데 ำฉันเป็นพระเจ้า 엄마가 왜 간섭해? ทำไมแม่ต้องมายุ่งกับฉัน 건들지 마. อย่ามายุ่ง 야 무서운 마음을 가지고 살 수 있는 건데 สามารถใช้ชีวิตด้วยจิตใจที่น่ากลั 그게 วครับ 이제 무서운 것인지도 모르고 이름을 진 거죠. แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวก็เลยตั้งชื่อแบบ 이름을 นี้ครับ 하나님이라고 가시라고 질 수 있는 사람이 야 진짜 무섭다잉. คนที่สามารถตั้งชื่อตัวเองว่าพระเจ้าได้น่ากลัวครับ 그런데 별로 무서워하지도 않고 แต่ไม่ค่อยรู้สึกกลัวสักเท่าไหร่ครับ 그 이름을 그렇게 짓는 거에 좋아해서 졌겠죠. แต่คงจะชอบชื่อตั้งชื่อแบบนี้ก็เลยตั้งถูกไหมครับ 자기가 하나님이 되면 ถ้าตัวเองเป็นพระเจ้า 누가 말려도 ถึงใครจะมาห้าม 네가 뭔데 말려? นี่แกเป็นใครมาห้ามฉันทำไม 내가 하고 싶은 대로 하는 건데 ฉันก็ทำตามที่อยากจะท 그냥 하나님을 그냥 뭐 거지처럼 취급하는 거죠. ำก็คงจะคิดกับพระเจ้าเหมือนเป็นขอทานครับ 야, 네가 무슨 거지 같은 게 나한테 참견하는 거야? ทำไมคนขอทานอย่างเธอต้องมายุ่งกับฉันเนี่ย 지금 아나니아가요. ตอนนี้อานาเนีย 모든 것이 자기 거라고 생각하니까 คิดว่าทุกอย่างเป็นของตัวเอง 숨겨놓는 그거, 감춰놓는 그거 ที่ซ่อนไว้ที่ซ่อนอยู่ 그게 진짜 악한 줄을 모르는 거예요. ไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันชั่วร้ายมากขนาดไหนครับ 부부가 어떤 생각을 했겠어요. คู่สามีภรรยาจะคิดอะไรกันค 야 รับ 이렇게 하는 게 좋은 거야. อ๋อที่ทำอย่างนี้เนี่ยมันดี 지혜로운 거야. เป็นสิ่งที่มีสติปัญญา 자 우리가 이 세상을 살면서 ตอนที่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกครับ 내가 돈 많이 뭐 있고 집 있고 이게 뭐가 악한 겁니까? ที่เรามีเงินเยอะหรือว่าที่มีบ้านมันชั่วร้ายตรงไหนครับ 뭐 대부분이 다 그렇게 세상을 그렇게 사는데 ส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตแบบนี้บนโลกครับ 근데 여기서 베드로가 말했습니다. แต่ว่าในนี้เปโตรได้พูดครับ 네가 지금 이렇게 하는 것은 ที่เธอทำแบบนี้ตอนนี้ 인간에게 거짓말한 게 아니고 ไม่ใช่กำลังโกหกกับมนุษย์ 하나님께서 했다. แต่กับพระเจ้า 이 말을 듣는 순간 เมื่อได้ยินคำนี้ 아나니아는 죽어버렸어요. อานาเนียก็ตายไปเลยครับ 아나니아가 죽었으면 제일 먼저 알아야 될 사람이 누굽니까? เมื่ออานาเนียตายคนที่จะต้องรู้เป็นคนแรกคือใครครับ 아내가 알아야 되는데 ภรรยาต้องรู้ครับ 아내는 자기 남편이 죽은지도 몰라요. แต่ภรรยาไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าสามีของตัวเองตายไปแล้ว 아나니아가 죽자마자 เมื่อหลังจากที่อานาเนียตาย 보통 뭐 태국은 일주일 기다리는데 늘 일주일 기다렸다가 뭐 장례 치르고 뭐 3일 기다렸다 장례 치르는데 โดยปกติประเทศไทยจะรอครับจะรอ1 อาทิตย์หรือรอ3 วันค่อยจัดงาน 근데 여기 이 사람들은요 แต่ว่าคนเหล่านี้ครับ 죽자마자 เมื่อเสียชีวิตปุ๊บ 바로 갔다가 묻어버린 거예요. ก็เอาไปฝังทันทีเลยครับ 그리고 3시간이 지났는데 แล้วเวลาก็ผ่านไป3 ชั่วโมง 그 장사를 지내고 돌아오는 사람 คือคนที่ไปจัดงานเสร็จแล้วกลับมา 그 아나니아를 장사를 지내고 돌아오는 거 3시간 걸렸는데 คือไปจัดงานศพของอานาเนีย3 ชั่วโมงแล้วกลับมาครับ 아내에게 물어봤어요. ไปถามกับภรรยา 야, 너희 땅 팔았다고 들었는데 อ้าวได้ยินว่าเธอขายที่ดินเหรอ 이게 전부였어? นี่คือทั้งหมดเหรอ 아마 예를 들면 땅값이 한 한란버 정도 됐다면 สมมุตินะครับสมมุติว่าราคาที่ดิน5 ล้านบาท 다 팔았다는 들었으면 한란버 드려야 되는데 ถ้าขายหมดมันก็ต้องให้5 ล้านสิ 그
근데 왜 쏙람바밖에 안 드린 거야? ทำไมถึงให้แค่2 ล้านล่ะ 베드로가 의심한 거죠. เปโตรก็สงสัยครับ 그래서 아내에게 물어봤어요. ก็เลยไปถามกับภรรยาค 이거 รับ 전부냐? นี่คือทั้งหมดเหรอ 자, 8절에 그런 말이 있어요. ในข้อที่ 8 จะมีคำอย่างนี้ครับ 베드로가 가로되 땅 판값이 이것뿐이냐? ฝ่ายเปโตรถามนางว่าเจ้าขายที่ดินได้ราคาเท่านั้นหรือ 그때 아내가 뭐라고 그랬습니까? ตอนนั้นภรรยาบอกว่าอะไรครับ 예, 이것뿐입니다. ได้เท่านั้นเจ้าค่ะ 이렇게 말한 건데 ก็ตอบไปอย่างนี้ครับ 이 말하는 순간 หลังจากที่ตอบ 이 아내가 그냥 죽어버려요. ภรรยาคนนี้ก็ตายไปเลยครับ 이런 일이 여기 성경에 기록된. มีเรื่องแบบนี้บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ครับ 자, 제가 이런 얘기를 다시 읽으면서 เมื่อตอนที่ผมได้อ่านเรื่องแบบนี้อีกครั้ง 나는 진짜 베드로 시대에 살았다면 ถ้าผมอาศัยอยู่ในยุคเปโตร 2007년도 글로벌 캠프 끝나고 죽었겠구나. คงจะตายหลังจากที่จัด Global Camp ปี 2007 ครับ 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 그래도 베드로 시대에 안 사는 게 다행이죠. แค่ไม่ได้ใช้ชีวิตในยุคเปโตรก็ถือว่าโชคดีแล้วครับ 뭔 일을 해놓고 หลังจากที่ทำอะไรเสร็จ 내가 또 왜 이런 일을 해야 돼? 나 하기 싫어. ว่าทำไมผมต้องมาทำอะไรแบบนี้อีกผมไม่อยากทำ 자, 중요한 건 바로 이거예요. 오늘 얘기하고 싶은 건 뭐냐면 สิ่งที่สำคัญคือสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้นะครับ 5절인데요. ในข้อที่ 5 ครับ 5절에 여기 어떤 말이 있습니까? ในข้อที่ 5 จะมีคำอะไรครับ เมื่ออนาเนียได้ยินคำเหล่านั้นก็ล้มลงตาย และเมื่อคนทั้งปวงทราบเรื่องก็พากันสะดุ้งตกใจกลัวอย่างยิ่ง 아나니아가 이렇게 죽는 걸 보면서 เมื่อเห็นอนาเนียตายแบบนี้ 주위 사람들은 무척 두려워하는 거라. คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกกลัวกันมากครับ 여기 이 일을 듣는 사람마다 크게 두려워했다 그랬잖아요. ในนี้บอกว่าคนทั้งปวงทราบเรื่องก็พากันสะดุ้งตกใจกลัวอย่างยิ่ง 진짜 벌벌 떨면서 คือตัวสั่นกลัวมากครับ 아마 그냥 기절해 버렸을 사람도 있는 것 같아요. ไม่รู้บางคนอาจจะสลบไปเลยครับ 이렇게 큰 두려움이 사람들에게 있었는데 มีความกลัวกับผู้คนเป็นอย่างมากแบบนี้ครับ 나는 지금 오늘 얘기하고 싶은 게 뭐냐면 แต่สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือ 아내는 두려운 마음이 있었습니까? แต่ภรรยาตัวภรรยามีความกลัวไหมครับ 베드로가 물어봤잖아요. เปโตรได้ถามไปครับ 이게 판값이 전부야? นี่คือทั้งหมดเหรอที่ขาย 왜 물어봤겠어요? ถามเพราะอะไรครับ 주위 사람들을 다 두려워가지고 คนรอบข้างกลัวกันหมดเลยครับ 불불불 떨고 있는데 แล้วก็บางตัวสั่นกลัวอยู่ครับ 아내가 제일 두려워 떨고 있어야 되는데 จริงๆตัวภรรยาน่าจะต้องกลัวและตัวสั่นมากที่สุดครับ 아내는 전혀 두려워하지 않는 거예요. แต่ภรรยากลับไม่กลัวเลยครับ 그래서 베드로가 물어봤잖아요. เปโตรก็เลยถาม 이게 ครับ 전부냐? นี่คือทั้งหมดเหรอ 이건 왜 그렇게 물어봤겠어요? ทำไมต้องถามอย่างนี้ล่ะครับ 조금이라도 두려운 마음이 있었다면 ถ้ามีจิตใจที่รู้สึกกลัวอีกแม้แต่นิดหนึ่งครับ 그리고 사실을 얘기했다면 และพูดความจริง 삽비라가 죽었겠어요? 안 죽었겠어요? ซาฟิราจะตายไหมครับ 네? 삽비라가 죽었겠어요? 안 죽었겠어요? ซาฟิราจะตายไหมครับ 안 죽었다는 거예요. ไม่ตายครับ 하나님은 우리에게 뭘 얘기하냐면 พระเจ้าพูดอะไรกับเราครับ 도둑질을 했다는 그걸 자체를 그 저주받을 짓이라고 하는 게 아니고 ไม่ใช่กำลังจะพูดว่าที่ขโมยแบบนี้เนี่ยสมควรจะตายแช่งสาป 그 말을 하는 건 성경이 아니에요. พระคัมภีร์ไม่ได้จะพูดเรื่องแบบนี้นะครับ 남편이 죽는 걸 보면서 ได้เห็นสามีตายไปครับ 아내가 그 자기가 지금까지 속이고 살았던 것을 고백할 수 있는 기회를 줬잖아요. ได้ให้โอกาสกับภรรยาครับที่จะสามารถที่จะสารภาพออกมาครับ 근데 그런 기회를 주는데도
ทั้งที่ได้ให้โอกาสแบบนี้ 자기들이 왕이니까 แต่เพราะพวกเขาเป็นกษัตริย์ 하나님보다도 마음이 높아 있으니까 เพราะจิตใจอยู่สูงกว่าพระเจ้า 여전히 자기 얘기, 자기 주장만 얘기하는 거죠. ก็เลยยังยืนยันแต่ของตัวเองพูดแต่จิตใจความคิดของตัวเองครับ 진짜 그게 더럽고 악한 마음인데 จริงๆ จิตใจนี่เป็นจิตใจที่โสโปรกและชั่วร้ายครับ 지금 삽비라는 แต่ตอนนี้ซาฟิลา 자기가 가지고 있는 마음 จิตใจที่ตัวเองมี 이게 전부라고 말하잖아요. พูดว่านี่คือทั้งหมด 이게 진짜 어리석고 악한 말을 한다고 지금 생각했겠습니까? แต่จะคิดไหมครับว่ากำลังพูดในสิ่งที่โง่เขลาและชั่วร้ายครับ 왜 삽비라가 이게 전부라고 말했겠어요? ทำไมถึงซาฟิลาถึงบอกตอบว่านี่คือทั้งหมดล่ะครับ 아마 남편하고 약속을 했는지 몰라요. ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคงจะไปสัญญากับสามีครับ 너 맹세하자. เรามาสาบานกัน 누가 นะ 물어봐도 ต่อให้ใครมาถาม 전부 했다고 말하자. ต้องตอบว่านี่คือทั้งหมด 너 그렇게 말해야 돼. เธอต้องพูดอย่างนี้นะ 남편의 말은 지키고 싶었어요. ไม่ใช่รักษาคำของสามีครับ 자기가 맹세한 거 자기가 지키고 싶었는 거라. ที่ตัวเองสาบานไว้อยากจะรักษา 근데 คำสาบาน 이게 นี้ 거짓이라는 거. แต่ที่นี่มันมุสา 이게 자기를 죽이려고 한다는 거. สิ่งนี้กำลังจะฆ่าตัวเอง 그걸 모르는 거죠. กลับไม่รู้ตัวครับ 아, 어제는 또 캠이 와가지고. เมื่อวานแคมก็มาอีก 아니 수요일날 제가 그 얘기를 했잖아요. วันพุธผมได้พูดไปใช่ไหมครับ 아니 킹이 이렇게 저기 촌불이 교회 마지막 주차장을 지금 이제 비벼가지고 콘크리트 비벼가지고 ตอนนี้ที่ 묻는데 ที่โบสถ์คือที่โบสถ์ชลบุรีเนี่ยคือก็ได้ทำลานจอดรถครับ ก็ได้ผสมปูนแล้วก็ได้เท 네미콘 차를 불러서 한 게 아니고 ไม่ได้ไปเรียกรถปูนมานะครับรถซีเม 옆에 นต์ 이제 그 여보 끝나면 여기 갖다 놨어요 어저께 ตอนนี้ก็เอามาแล้วครับที่ทำเสร็จเอาพวกอุปกรณ์เหล่านี้มาไว้ข้างๆแล้วครับ 콘크리트 비긴 모터로 만든 기계가 있어요 มันจะมีเครื่องครับเครื่องโม่ที่ทำผสมปูนเป็นมอเตอร์ครับ 또 뭐라고 그래요 뭐라고 그래요 เราเรียกว่าอะไรครับ 뭐라고 그래 เรียกว่าโม่เหรอครับ 그럼 뭐라고 그래 เครื่องโม่เหรอครับ 한 1m 정도 이렇게 낭난을 짜가지고 계단을 만들어가지고 ต้องทำอะไรสูงประมาณ1 เมตร อย่างเช่นเอานั่งร้านไปตั้งหรือบันไดไปวาง 거기다가 이제 바켓으로 모래를 막 한 12바켓을 올려놔요 แล้วจะวางถังครับถังดินวางที่ถังที่ใส่ดินนะเข้าไปครับใส่ดินเข้าไปประมาณ12 ถัง 빈이 아니고 싸이 คือทรายนะครับ 자갈도 한 12개 이렇게 놓고 แล้วก็วางหินอีกประมาณ12 ถั 그게 ง 막 모터 막 돌아가기 때문에 เพราะว่ามันจะหมุนเป็นก็คือเป็นเครื่องมอเตอร์แล้วมันจะหมุนเรื่อยๆครับ 막 집어 넣어야 되거든요 แล้วก็ต้องใส่เข้าไปครับ 그래 모래를 집어 넣어놓고 ใส่ทรายเข้าไปเสร็จ 바켓을 이제 땅으로 이제 던지는 거죠 ใส่เสร็จก็จะโยนลงไปบนพื้นครับ 아니 킹이 막 이렇게 막 한 바켓을 24개 정도를 넣어야 되니까 เพราะว่าคิงต้องใส่ถังเข้าไปประมาณ12 ถังครับ 막 빨리 이제 하다가 이렇게 던졌는데 ใส่ของที่เหนือถังเข้าไปแล้วแล้วก็รีบโยนถังออก 그 옆에 캠이 맞았는 거라 แล้วก็ไปโดนใกล้ๆตรงเข้มครับ 옆으로 던진 거지 นี่เธอโยนแบบนี้ใช่ไหม 여기다 천천히 놓으라고 했는데 왜 내 말 안 들어 ฉันบอกให้วางตรงนี้ช้าๆทำไมถึงไม่ฟังฉัน 네가 나 미워하는 거지 เธอเกลียดฉันใช่ไหม 나 그런 거 아니야 อ๋อฉันไม่ได้มีใจ 아, แบบ 빨리 นั้น 하다가 보니까 네가 맞았는데 미안하다 ฉันเนี่ยก็รีบพอดีก็เลยไปโดนเธอ 너 거짓말한 거지 นี่เธอโกหกใช่ไหม 아니야 ไม่ 그러니까 막 꽹이 거기 쩍 있는데 그걸 들어가지고 막 내려치려고 하네요 ก็เลยมีจอบอยู่ข้างๆก็เลยถือจอบขึ้นมาจะไปฟาดจะไปฟัน 아내가 그걸 보고 막 기절해 버렸네 เมื่อภรรยาเห็นสลบไปเลยครับ 이제 그게 이제 목요일 날 있었던 것 같은데 นั่นน่าจะเป็นเรื่องวันพฤหัสหรอกครับ 그리고 이제 어저께 이제 다 끝나고 เมื่อวานก็เสร็จหมดแล้วครับ 캠이 이제 왔어요 และเข้มก็กลับมา 그럼 자기가 이제 사택으로 왔으니까 เขาก็มาที่ห้องโถง 나는 บ้าน 이제 ผม 캠이 와가지고 ผมก็เห็นเข้มเข้ามาครับ 이제 말씀을 들었으니까 อ๋อเขาคงจะฟังพระคำไปแล้ว
제가 하는 얘기를 들었으니까 아마 그날이 화요일 날이었구나. วันนั้นน่าจะเป็นวันที่เกิดเหตุน่าจะเป็นวันอังคารหรือเปล่าครับ 아, 그리고 내가 수요일 날 설교를 했구나. แล้วผมเทศวันพุธ 그러면 자기도 그걸 들었으니까 แล้วเขาคงจะฟังด้วยครับ 이제 토요일 날 와가지고 어제 와가지고 วันเสาร์เมื่อวานคือมา 나는 이제 캠이 이제 와가지고 나한테 ผมคิดว่าเข้มจะมาหาผม 제가 진짜 잘못했습니다. แล้วมาพูดว่าอ๋อ 내가 ผมผิดไปแล้ว 오해했습니다. ผมไปเข้าใจ 나 ผิด 이렇게 말할 줄 알았거든. คิดว่าเขาจะมาพูดอย่างนี้ครับ 오자마자 แต่พอมาถึงปุ๊บ 목사님 อาจารย์ 내가 라인에다가 메시지를 보냈는데 읽었습니까? ผมส่งข้อความไปทางไลน์อาจารย์อ่านหรือยังครับ 근데 내가 이제 캠이 들어올 때 그때 막 읽고 있었거든. 다 못 읽었어요. คือตอนที่เข้มกำลังเดินเข้ามาผมกำลังอ่านตอนนั้นพอดีครับยังอ่านไม่เสร็จเลยครับ 지금 막 읽고 있는데 คือกำลังอ่านครับ 들어와가지고 แต่ก็เข้ามาครับ 나한테 그러는 거예요. แล้วถามผมครับ 그거 읽었습니까? 그러는 거예요. อ่านหรือยังครับ 나 지금 막 읽으려고 했다. ผมก็กำลังผมก็พูดไปว่ากำลังอ่านอยู่พอดี 뭐라고 써있니? ก็เขียนว่าอะไร 얼마 전에 เมื่อไม่นานมานี้ 레병제가 เวเดอร์แลบ 자기 옆에다가 왕냐를 해가지고 약을 와가지고 ก็ไปวางยาครับ 그때부터 내가 숨이 안 쉬어지고 วางยาเขาแล้วก็จนตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเขาหายใจไม่ค่อยออก 나 잘 몰라가지고 이게 컵 따담이라고 써있던 ผมไม่ค่อยรู้คำนี้เลยครับ เขียนว่าขอบตาดำครับ 뭐 이렇게 막 그때부터 잠을 제대로 못 자고 막 이런 얘기를 써놨어요. คือได้เขียนเรื่องที่ว่าตั้งแต่ตอนนั้นคือก็นอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างนี้ไว้ครับ 그래가지고 내가 캠한테 물어봤어요. ผมก็เลยไปถามเข้มครับ 야, 네가 진짜 약을 본 거야? เธอไปเห็นยาจริง ๆ ใช่ไหม 약이 있었어? มียาจริงใช่ไหม 아니요. ไม่ 그리고 진짜 랩을 불러가지고 약을 놓은 거냐고 물어봤어? แล้วเรียกแรปมาถามหรือเปล่าว่าวางยาจริงไหม 아니요. ไม่ 그래서 저는 당장 뭐 랩을 불렀어요. ผมก็เลยเรียกแรปมาทันทีเลยครับ 내봐. แรป 너가 이렇게 여기 약을 캠 옆에도 놔가지고 야가 지금 잠 못 잤다는데 เนี่ยเขากำลังพูดว่าแรปเธอเนี่ยวางยาไว้ข้างๆเขาจนเขานอนไม่หลับ 이런 일이 있었어? มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไหม 랩이 그러는 거야. แรปก็พูดครับ 아니요. 언제 저 그런 적 없는데요? ไม่ผมไม่เคยทำนะ 이렇게 랩도 불러가지고 얘기해주고 ก็เรียกแรปมาพูดคุยด้วย 제가 다시 이렇게 말했어요. แล้วผมก็พูดอีกครับ 이렇게 말을 해줬어요. แล้วก็พูดไปอย่างนี้ครับ 근데 문제는 แต่ปัญหาก็คือ 그러면은 ถึงขนาดนี้ 캠 마음에 의심이 다 사라졌겠습니까? คิดว่าในใจของเข้มความสงสัยจะหายไปหมดหรือเปล่า 내가 왜 ครับ 했구나. อ๋อฉันเข้าใจผิดนี่เอง 사라졌겠어요? 안 คิดว่า 사라졌겠어요? จะหายไปไหมครับ 에? 사라져요? 안 사라져요? หายหรือไม่หายครับ 안 사라져요. ไม่หายครับ 뭐라고 또 생각하겠어요? จะคิดว่ายังไงต่ออีกครับ 에이, 목사님은 왜 내 편만 들어요? ทำไมอาจารย์เข้าข้างแต่แรป 왜 내가 하는 말을 안 믿어요? แต่คำพูดที่ฉันพูดทำไมไม่ยอมเชื่อ 자꾸 이제 그런 생각 속에 이제 끌려가는 거예요. ก็จะถูกลากเข้าไปในความคิดไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ 자, 여러분 이런 얘기하면 เมื่อผมพูดเรื่องแบบนี้กับทุกท่าน 에이, 캠을 자꾸 판단하는데 จะชอบตัดสินเข้มครับ 왜 내가 이런 얘기를 하겠습니까? แต่ผมจะพูดเรื่องนี้ทำไมล่ะครับ 우리는 이런 적이 없습니까? แล้วเราไม่เคยเป็นอย่างนี้หรอกครับ 뭐 캠만 이렇게 삽니까? เข้มเท่านั้นหรอครับที่ใช้ชีวิตแบบนี้หรอครับ 왜 아나니아가 삽비라가 ทำไมอานาเนียและซัฟ 땅값을 ฟี 판 ลา 것을 남겨놨겠어요. ขายที่ดินแล้วก็เหลือเงินไว้หรอครับ 내가 진짜 돈이 없으면 하나님이 날 돕겠나?
ถ้าฉันไม่มีเงินจริงแล้วพระเจ้าจะช่วยฉันเหรอ 돈이 나를 도와주겠지. เงินต่างหากที่จะช่วยฉัน 뭘 더 믿었어요? เชื่ออะไรมากกว่าครับ 돈을 더 믿지. เชื่อเงินครับ 하나님을 믿는 마음이 있습니까? มีใจที่เชื่อพระเจ้าไหมครับ 그게 진짜 악하다는 마음이 아나니아 삽비라가 들었겠습니까? แล้วอานาเนียและซาฟิราจะมีใจว่าสิ่งนี้มันชั่วร้ายมากไหมครับ 여러분은 뭘 의지하고 세상을 삽니까? ทุกท่านใช้ชีวิตโดยที่พึ่งพาอะไรครับ 사단이 우리에게 그래요. มารจะพูดกับเราอย่างนี้ครับ 돈이 있어야 돼. ต้องมีเงิน 돈이 나를 지켜줘. เงินถึงจะปกป้องเรา 내가 ได้ 갑자기 병이 생기면 ถ้าอยู่ดีฉันเป็นโรคขึ้นมา 아니 돈이 있어야지. 그럼 미은지. 그러니까 돈을 남겨놓고 이렇게 사는 게 뭐가 잘못됐나? ก็เลยเหลือเงินไว้แล้วใช้ชีวิตแบบนี้แล้วมันผิดตรงไหนเนี่ย 자, 우리가 생각하는 이 생각 ความคิดที่เราคิดแบบนี้ 지혜롭다고 생각하지. เราคิดว่ามันมีปัญญาครับ 이게 진짜 어리석다. มันโง่เขามาก 이렇게 생각합니까? เราจะคิดกันอย่างนี้เหรอครับ 안 해요. ไม่หรอกครับ 아니 캠한테 어저께 내가 설명을 합니다. เมื่อวานผมก็อธิบายกับเข้มไปแล้ว 야 ครับ 진짜 저기 랩 형제가 네 옆에다가 왕냐를 했냐? เนี่ยบัตเตอร์เล็บได้วางยาไว้ข้างเธ 아니 อหรือเปล่า 그거 본 적 있냐? แล้วเธอเคยเห็นยานั้นไหม 내가 이렇게 물어보잖아요. ก็ผมก็ถาม 아 ไป 그럼 ครับ 없대요. ก็บอกไม่มีไม่เห็น 그리고 랩을 불러가지고 ก็เลยเรียกแรปมาครับ 네가 진짜 놨냐? เธอไปวางยาไว้ข้างๆไหม 아니요. ไม่ 그렇게 딱 대답하면 เมื่อตอบอย่างนี้ 정상은 어떻게 해야 ป 되겠어? กติคือยังไงครับ 우선 내가 잘못했습니다. อ๋ออาจารย์ผมขอโทษ 아, 필래. อ๋อพี่แรป 내가 잘못했어. อ๋อผมผิดไปแล้ว 이래 해야 될 텐데 ต้องอย่างนี้ครับ 해요 안 해요? แต่ทำอย่างนี้ไหมครับ 안 해요. ไม่ครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 우리는 พวกเราครับ 어떤 생각을 하고 세상을 삽니까? เราใช้ชีวิตโดยที่คิดอะไรครับ 돈 있어야지. ต้องมีเงินสิ 아니 우리 자식들 교육시키려고 하면 ถ้าจะเลี้ยงดูแลลูก 돈 เรา 없으면 어떻게 하나? ไม่มีเงินแล้วจะทำยังไง 돈을 의지하는 마음은 있는데 มีใจที่พึ่งพาเงินครับ 하나님을 의지하고 자식들을 키울 생각은 별로 없어요. แต่ไม่ค่อยมีใจที่พึ่งพาพระเจ้าและเลี้ยงลูกครับ 하나님이 우리 자식을 지켜준다는 하나님을 의지하고 싶은 마음은 하나도 없는 거예요. ไม่ค่อยมีใจที่อยากจะพึ่งพาพระเจ้าในการเลี้ยงลูกเลยครับ 이게 얼마나 더럽고 악한지는 아나니아 삽비라는 몰랐습니다. แต่อานาเนียและซาฟิราไม่รู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่โสโครกและชั่วร้ายขนาดไหนครับ 자, 오늘 제가 얘기하는 건 뭐예요?สิ่งที่ผม 제일 ต้องพูด 먼저 ในวันนี้ 얘기하고 싶은 것은 อยากจะพูดเป็นอย่างแรกในวันนี้ก็คือ 뭐가 아나니아 삽비라를 이렇게 죽음으로 몰아갔습니까? อะไรครับที่นำอานาเนียและซาฟิราไปสู่ความตายแบบนี้ครับ 자기가 자기를 지키고 싶은 마음, จิตใจของตัวเองที่อยากจะปกป้องตัวเอง 돈이 자기를 지켜줄 것 같은 생각, พวกความคิดที่เงินจะปกป้องตัวเอ 이게 งได้ 진짜 두려운 거다. จริงๆสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่ากลั 이게 วมาก 진짜 더러운 거다. สิ่งนี้เป็นสิ่งที่โสโครกมาก 아나니아 삽비라가 이걸 깨달았습니까? อานาเนียและซาฟิราได้เข้าใจในสิ่งนี้ไหมครับ 전혀 못 깨닫고 있잖아요. ไม่เข้าใจเลยครับ 근데 여기서 진짜 이 5절에서 아니 여기 자 다시 얘기합니다. แต่ว่าในนี้ในข้อ 5절에서 ที่5ครับ 주위 사람들은 คนรอบข้าง 아나니아가 죽는 것을 보면서 เมื่อได้เห็นอานาเนียตาย 무척 두려웠는 거예요. รู้สึกกลัวมากครับ 나도 저렇게 아나니아처럼 죽어야 될 수밖에 없다. ฉันเองก็ต้องได้แต่ตายไปเหมือนอานาเนียแบบนี้ 그러면서 마음을 바꾸는 거예요. แล้วก็เปลี่ยนใจครับ 그래서 삽비라에게 물어봤습니다. แล้วไปถามกับซาฟิราครับ 너 이게 전부냐? นี่คือทั้งหมดของเธอเหรอ 예라고 말했어요. ก็ตอบว่าเท่านี้ 이게 왜 그렇습니까? ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะครับ 삽비라 마음속에 ในจิตใจของซา 내가 ฟิรา 예라고 말하는 순간 ถ้าฉันตอบว่าเท่านี้ปุ๊บ 내가 죽을 거야. ฉันต้องตายแน่ 이런 마음이 조금도 없었어요. ไม่มีใจแบบนี้แม้แต่นิดเดียวครับ 예라고 하면 ถ้าตอบว่าเท่านี้ 그 돈 내 거야. เงินนี้ต้องเป็นของฉันแน่ 내 거가 될 거야. มันจะกลายเป็นของฉัน 왜 예라고 했겠어요? ทำไมถึงตอบว่าค่ะเท่านี้ล่ะ 그 ครับ 돈을 자기 것으로 지키고 싶었겠죠. อยากจะปกป้องเงินนี้ให้เป็นของตัวเองครับ 그래서 예라고 말했어요. ก็เลยตอบว่าเท่านี้ 근데 그 말하는 순간 แต่ว่าในขณะที่ได้พูดไป 이 삽비라는 죽습니다. ซาฟิราก็ตายครับ 제가 오늘 더 얘기하고 싶은 건 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดอีกในวันนี้ก็คือ 11절에서 ในข้อที่11
ความเกรงกลัวอย่างยิ่งเกิดขึ้นในคริสตจักรและในหมู่คนทั้งปวงที่ได้เห็นเหตุการณ์นั้น 온 교회가 ทั้งคริสตจักร 삽비라까지 죽는 걸 보면서 ได้เห็นทั้งที่ซาฟิลาตายด้วย 큰 두려움이 있었습니다. มีความกลัวอย่างยิ่งครับ 그 사람들은 คนเหล่านี้ 이런 사람들은 คนเหล่านี้นะครับ 변화를 받습니다. จะได้รับการเปลี่ยนแปลงครับ 그러면서 어떤 일이 일어났습니까? แล้วได้มีอะไรเกิดขึ้นต่อครับ 12절에서는 ในข้อที่ 많은 표적이 일어나는 거라. 12มีหมายสำคัญและการอัศจรรย์หลายอย่า 병든 ง 사람, 죽은 사람, 뭐 여기 15절에 보면 ถ้าดูในข้อที่ 심지어 병든 사람을 메고 거리에 나가고 침대에 요를 뉘고 15จนเขาหามคนเจ็บป่วยออกไปที่ถนนวางบนที่นอน และแคร่เพื่อ 자, 16절에 보면 ดูในข้อที่ 16นะครับประชาชนได้ออกมาจากเมืองที่อยู่ล้อมรอบกรุงเยรูซาเล็มพาคนป่วยและคนที่มีผีโสโครกเบียดเบียนมาและทุกคนก็หาย 자, 두려워하는 사람들은 คนที่กลัวนะครับ 진짜 자기들 병 걸린 사람들, 더러운 귀신 사람 걸린 사람을 다 데리고 와가지고 ก็จะพาไม่ว่าจะคนที่ถูกผีเข้าสิงคนที่ป่วยพากันมากันหมดเลยครับ 베드로 앞에 와가지고 มาต่ออยู่ต่อหน้าเปโตร 다 낫는 거예요. และคนเหล่านั้นก็หายหมดเลยครับ 큰 놀라운 역사가 기적이 일어났는 거예요. ได้มีการทำงานที่มหัศจรรย์มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นครับ 저는 오늘 얘기하는 게 뭐냐면 สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือ 베드로가 진짜 아나니아 삽비를 미워서 죽였나? เปโตรเกลียดอนาเนียและซัฟฟีราก็เลยไปฆ่าหรือเปล่าครับ 아니에요. ไม่ครับ 베드로의 마음에는 ในใจของเปโตร 아나니아 삽비라에게도 ไม่ว่าจะเป็นอนาเนียและซัฟฟีรา 이런 능력을 보여주고 싶었던 거예요. อยากจะได้ให้เห็นฤทธิ์ที่อัศจรรย์แบบ 네 นี้ 마음이 병들어 있잖아. ตอนนี้ใจของเธอป่วยอยู่นี่ 숨기고 도둑질하는 마음 있잖아. มีใจที่ซ่อนและขโมยนี่ 이걸 그대로 베드로한테 얘기하면 และถ้าไปพูดกับเปโตรตรง 삽비라도 나왔어요. ๆซาฟิราก็คงจะหายด้วยครับ 진짜 행복하게 살 수 있다는 겁니다. ก็จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขจริง ๆ ครับ 진짜 그 베드로는 แล้วเปโตร 삽비라를 살리고 싶었어요. อยากจะมีใจช่วยซาฟิราครับ 그 더러운 마음에서 จากจิตใจที่สกปรก 그 นั้น 거짓된 마음에서 จากจิตใจที่ล่อลวงนี้ 벗어나게 해주고 싶었어요. อยากจะให้หลุดพ้นค 그래서 รับ 진짜 참된 자유 행복을 삽비라에게도 주고 싶었어요. แล้วก็อยากจะให้อิสระแล้วก็สันติแล้วก็ความสุขที่แท้จริงกับซาฟิราเหมือนกันครับ 근데 왜 삽비라가 그런 은혜를 못 입습니까? แต่ทำไมซาฟิราถึงไม่ได้รับพระพรนี้ล่ะครับ 사단이 주는 말을 믿었어요. เพราะไปเชื่อคำที่มารให้ครับ 돈을 감춰놓는 게 너한테 유익이 될 거야. ที่ซ่อนเงินแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับเธอมากก 이 ว่านะ 사단이 그런 말을 했을 때 เมื่อตอนที่มารพูดอย่างนี้ 아나니아 삽비라 마음속에 ในจิตใจของอนาเนียและซาฟิรา 전혀 두려운 마음이 없었던 거예요. ไม่มีจิตใจที่กลัวเลยครับ 만약에 다른 사람들처럼 ถ้าเหมือนคนอื่น 두려운 마음이 있었다면 ถ้ามีใจที่กลัว 왜 다른 사람들은 두려워했겠습니까? ทำไมคนอื่นถึงกลัวกันล่ะครับ 아나니아 삽비라처럼 훔쳐놓는 거예요. เพราะว่าได้ขโมยมาเหมือนกับอนาเนียและซาฟิราครับ 도둑질하는 걸 좋아하고 ชอบที่จะขโมย 다른 사람이 다 그렇게 살았어요. แล้วคนอื่นๆก็ใช้ชีวิตกันมาแบบนี้ค 아나니아 รับ 삽비라처럼 살았는데 ใช้ชีวิตมาเหมือนกับอนาเนียและซาฟิราครับ 다른 사람들은 아나니아가 죽는 걸 보면서 แต่เมื่อคนอื่นเห็นที่อนาเนียตาย 나도 아나니아와 다를 바가 없습니다. ฉันเองก็ไม่ต่างจากอนาเนีย 내가 돈을 이렇게 숨겨놨습니다. ฉันได้ซ่อนเงินไว้แบบนี้ 내가 이렇게 병든 마음을 가지고 있습니다. ฉันได้มีจิตใจเป็นโรคแบบนี้ 그리고 베드로 앞에 나오니까 และออกมาหาเปโตร 베드로가 고쳐줬다는 거예요. เปโตรก็รักษาให้ครับ 자, 모든 인간들은 มนุษย์ทุกคน 욕심이 있고 มีความโลภ 사단이 주는 생각을 받아들이기 때문에 และรับความคิดที่มารให้ครับ 아나니아가 가는 길을 갈 수밖에 없는 게 인간이에요. มนุษย์เราได้แต่ไปทางของอนาเนียครับ
근데 삽비라에게 다시 물어봤습니다. แล้วก็เลยไปถามกับซาฟิราอีก 야 ครั้ง 이게 หนึ่งครับ 전부냐? นี่คือทั้งหมดเหรอทั้งหมดหรือ 그러면 다른 사람과 같이 두려운 마음이 있었다면 แล้วถ้าเขามีจิตใจที่กลัวเหมือนคนอื่น 벌벌벌벌 떨면서 คงจะสั่นกลัว 아유 나도 남편처럼 거짓말을 하면 ถ้าฉันโกหกเหมือนสามี 내가 죽겠구나. ฉันต้องตายด้วย 아니 숨겨놓은 걸 가지고 딱 놔놨으면 แล้วก็เอาสิ่งที่ซ่อนไว้มาวางไว้ 삽비라가 죽었겠습니까? ซาฟิราจะตายไหมครับ 안 죽었어요. ก็คงไม่ตายครับ 저는 제가 뭐 캠한테 야 너 의심하지 마 이렇게 말하고 싶지는 않아요. ผมไม่ได้อยากจะพูดกับเคมว่านี่เธออย่าสงสัย 근데 캠이 그렇게 생각하는 게 진짜 어리석다는 말을 절대 안 해요. แต่เข้มจะไม่พูดคำว่าที่คิดแบบนี้โง่เขาเด็ดขาดเลยครับ 내가 생각하는 게 맞는데 ที่ฉันคิดเนี่ยมันถูก 왜 내 말을 안 믿어줘요? ทำไมถึงไม่ยอมเชื่อใจฉันไม่ยอมเชื่อ 계속 ฉัน 이렇게 말하는 거예요. พูดอย่างนี้เรื่อยๆครับ 근데 너 지금 랩을 미워하잖아. ใช่ตอนนี้เธอเกลียดแรปนี่ 랩을 막 꽹이로 쳐려고 했잖아. จะไปเอาไปฟาดฆ่าแรปนี่ 너 살인자야. งั้นเธอก็ฆาตกรนะ 너 랩만 그랬어? งั้นเธอทำอย่างนี้กับแรปคนเดียวเหรอ 똥도 그렇지. ไม่ว่าจะกับโตง 싼도 그렇지. กับสาร 주위 사람들 다 죽였어. ฆ่าคนรอบข้างทั้งหมดแบบนี้หมดเลย 여기 촌부리 와서만 그런 거야? แล้วเธอมาเป็นอยู่ที่ชลบุรีอย่างเดียวเท่านั้นเหรอ 치앙마이에서 그렇게 사람 많이 죽이고 ตอนอยู่ที่เชียงใหม่ก็ฆ่าคนไปเยอะขนาดนี้นี่ 니네 고향에 가 사람 많이 죽이고 หรือว่าจะไปที่บ้านเกิดของเธอก็ใช้ชีวิตแบบนี้ 여기까지 도망왔잖아. จนหนีมาถึงที่นี่ 이렇게 사람을 많이 죽였는데 ฆ่าคนมากไปมากมายขนาดนี้ 나한테 와가지고 แล้วมาหาผม 내가 이렇게 사람을 많이 죽였는데 ฉันได้ฆ่าคนมากขนาดนี้ 나를 불쌍히 여겨주세요. โปรดทรงเมตตาฉันด้วย 이렇게 네가 말을 하는 게 아니고 เธอกลับมาเลยพูดอย่างนี้ 왜 내 말을 안 믿어줍니까? ทำไมถึงไม่ยอมเชื่อคำของฉัน 분명히 랩이 왕냐를 했단 말이에요. แรปเนี่ยวางยาอย่างแน่นอน 너 이렇게 지금 계속 주장하는데 เธอยืนยันแบบนี้เรื่อย 넌 아직 간음증에 잡힌 여자가 ๆคือเหมือนผู้หญิงที่ถูกจับฐานล่วงประเวณี 옆에 주위 사람들이 คนรอบข้าง 돌멩이를 들어가지고 ยกหินขึ้นมา 예수님이 저 여자를 돌멩이에 쳐라 하는 순간 그 여자는 죽어. เมื่อตอนที่พระเยซูพูดว่าให้เอาหินคว้างใส่ผู้หญิงคนนี้เสียผู้หญิงคนนั้น 그게 ก็ตา 무슨 ย 말이야? มาหมายความว่าอะไร 너 율법대로 그대로 처하면 ถ้าทำตามกฎบัญญัติ 넌 그 지금까지 너를 향해 돌멩이 들어 사람이 너를 다 던질 거야. คนที่ถือยกก้อนหินมาที่ผ่านมาในช่วงของเธอเนี่ยจะยกเครื่องก้อนหินใส่เธอกันหมดเลย 너 이렇게 죽어야 돼. แล้วเธอต้องตายอย่างนี้ 근데 너는 죽어야 될 사람이라고 믿어 안 믿어? แต่เธอเชื่อไหมว่าเธอเป็นคนที่ต้องตายอย่างนี้ 안 믿어요. ไม่เชื่อครับ 내가 왜 그렇게 죽어야 됩니까? ทำไมฉันต้องตายแบบนี้ล่ะ 내가 뭘 잘못했는데? ฉันทำอะไรผิด 제가 오늘 이렇게 사도행전을 쭉 아침에 또 다시 읽으면서 วันนี้ตอนเช้าผมก็นั่งอ่านกิจการของอัครทูตเรื่อย 5절 여기에 이런 말이 있더라고요. ๆในข้อที่ 5 จะมีคำอย่างนี้ครับ 마지막 41절에 보니까 ในบทที่ 5 ข้อที่ 41 นะครับ 41절을 한번 읽겠습니다. จะอ่านในข้อที่ 41 นะครับ พวกอัครทูตจึงออกไปให้พ้นหน้าสภาด้วยความยินดี ที่เห็นว่าตนสมจะได้รับการหลู่เกียรติเพราะพระนามนั้น 사도들은 복음을 전하다가 พวกอัครทูตเนี่ยไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 매도 맞고 ทั้งโดนตี 돌로도 맞고 ทั้งโดนหินทุบ 막 사람들이 던져버리고 บางทีคนเนี่ยเหวี่ยงเขาออกไปเลย 감옥에도 넣고 จับใส่คุกบ้าง 이렇게 짓밟았어요. ถูกเหยียบย่ำแบบนี้ครับ 근데 그때 เมื่อตอนนั้น 사도들 마음속에 ในจิตใจของอัคร 내가 ทูต 언제까지 이렇게 맞고 복음을 전해야 되겠습니까? ฉันต้องโดนทุบตีแบบนี้ไปแล้วเผยแพร่ข่าวประเสริฐไปจนถึงเมื่อไหร่เนี่ย 이런 일을 하기 싫습니다. ฉันไม่จะท 왜 나를 왜 도둑놈 취급합니까? ำทำไมต้องหาว่าฉันเป็นขโมย 원망하는 마음이 있냐? มีจิตใจที่บ่นหรือเป 여기 ล่า 성경에 보니까 ดูในพระคัมภีร์นะครับ 능욕받는 것을 당연히 여겼대요. 합당한 자로 여겼대요. ในนี้เห็นบอกว่าที่เห็นว่าตนสมจะได้รับการหลู่เกียรติ 이게 무슨 말이에요?
นี่คือหมายความว่าอะไรครับ 나는 당연히 버려져야 될 사람이야. ฉันสมควรจะต้องถูกทิ้งอยู่แล้ว 내가 이렇게 취급받는 거 ที่ฉันถูกแบบนี้ 당연한 거야. มันสมควรอยู่แล้ว 근데 지금 캠은 แต่ตอนนี้เข้ม 내가 왜 이렇게 취급받아야 됩니까? ทำไมฉันต้องมาโดนอะไรแบบนี้ 내가 뭐 살인을 ฉัน 했습니까? ไปฆ่าคนหรือไง 누구를 ฉัน 죽였습니까? ไปฆ่าใครเนี่ย 나 착하게 살았는데 ฉันก็ใช้ชีวิตมาคนดี 내가 왜 이렇게 취급받아야 ทำ 됩니까? ไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ 왜요? เพราะอะไรครับ 자기를 착한 사람으로 믿는 거라. เพราะเชื่อตัวเองเป็นคนดีครับ 자기 잘못한 게 아무것도 없는 거라. ตัวเองไม่ได้ผิดอะไรเลยครับ 진짜 악한 사람들은 ถ้าเป็นคนที่ชั่วร้ายจริงๆนะครับ 누가 와서 돌멩이를 던져서 날 죽인다 해도 ต่อให้มีคนมายกหินมาเคลื่องใส่เราและ 내가 ฆ่าเรา 지금까지 한 짓을 보니까 ถ้าดูการกระทำที่ตัวเองทำที่ผ่าน 당연히 มา 이렇게 죽어도 할 말 없지. ต้องตายแบบนี้ไปก็ไม่มีอะไรจะพูด 이런 마음을 가지고 있습니까? แต่มีใจแบบนี้ไหมครับ 왜 지금 삽비라가 예라고 말합니까? ทำไมตอนนี้ซาฟีลาบอกว่าเท่านั้นล่ะครับ 자기는 이렇게 도둑질하고 마음에 도둑 그 땜바이 두어이 괌로비죠. คือตอนนี้จิตใจเต็มไปด้วย 욕망으로 ความโลภใช่ไหมครับ 가득 찬 마음. จิตใจที่เต็มไปด้วยความโลภ 당연히 죽어야 되는데 มันสมควรตายครับ 내가 왜 죽어요? ฉันจะตายทำไม 돈이 있는데 ฉันมีเงิน 돈이 날 지켜줄 건데 เงินจะปกป้องฉัน 돈을 믿고 있지. เชื่อเงินอยู่ครับ 진짜 하나님 말씀 앞에 떨고 있습니까? แต่กำลังตัวสั่นต่อหน้าพระคำของพระเจ้าอยู่ไหมครับ 그렇지 않아요. ไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ 저기 오늘 얘기하는 게 뭡니까? สิ่งที่ผมพูดในวันนี้คืออะไรครับ 아나니아 삽비라가 อานาเนียและซาฟีลา 두려운 마음이 하나도 없는 거예요. ไม่มีใจที่กลัวเลยครับ 이렇게 이런 생각에 끌려가면 ถ้าไปอย่างนี้แบบนี้แล้วถูกความคิดแบบนี้ 내가 ลากไปเรื่อย 죽겠구나 이런 마음이 하나도 없어요. ๆจะไม่มีใจว่าฉันต้องตายแน่ 두려운 마음이 하나도 없는 것은 ที่ไม่มีจิตใจที่กลัวเลย 사단이 준 마음으로 가득하기 때문에. เพราะว่าจิตใจเต็มไปด้วยจิตใจที่มารให้ 근데 진짜 하나님의 마음이 있다면 แต่ถ้ามีใจของพระเจ้า 진짜 내가 이런 악한 마음을 가지고 있으니까 เพราะว่าฉันมีจิตใจที่ชั่วร้ายแบบนี้ 당연히 죽어야 돼. ก็ต้องสมควรตาย 그런 마음을 가지고 하나님 긍휼 앞에 무릎을 꿇는다면 ถ้าไปคุกเข่าต่อหน้าความเมตตาของพระเจ้าด้วยใจแบบนี้ 얼마든지 하나님은 그 사람을 살려준다는 겁니다. พระเจ้าจะช่วยเขาให้รอดได้ทุกเมื่อครับ 그런 사람에게 진짜 하나님의 사랑이 하나님의 능력이 가득하게 만든다는 겁니다. จะสร้างให้เขาเต็มไปด้วยความรักของพระเจ้า แล้วก็เต็มไปด้วยจิตใจของพระเจ้า 제가 ครับ 오늘 진짜 하고 싶은 게 바로 이거예요. สิ่งที่ผมอยากจะพูดจริงๆในวันนี้คือสิ่งนี้ครับ 베드로가 เปโตร 조금도 자기는 하나님이 불편한 마음을 허락하지 않는 거예요. พระเจ้าคือไม่อนุญาตให้จิตใจที่ไม่สบายใจของพระเจ้าเนี่ยมีอยู่ในใจแม้แต่นิดเดียวครับ 반대로 ตรงกันข้าม 아나니아 삽비라 อานาเนียและซาฟีลา 하나님이 그렇게 불편해도 ทั้งที่พระเจ้ารู้สึกไม่สบายใจขนาดนี้ 자기가 편하면 좋은 거라. แต่ถ้าตัวเองรู้สึกสบายก็โอเค 교회가 아무리 불편해도 ไม่ว่าทางคริสตจักรรู้สึกไม่สบายใจยังไง 내가 편하면 좋은 거라. ถ้าฉันสบายก็ดี 야 저렇게 해가지고 저 안 되는데 해도 ทำอย่างนี้มันไม่ได้นะแม้ว่าจะ 내가 편하면 되는 거라. แต่ถ้าฉันสบายก็โอเค 그 사람은 사단에게 쇠해서 사는 거지. คนนั้นเป็นคนที่ถูกมารหลอกและใช้ชีวิต 하나님 마음이 하나도 감각이 안 됩니다. แต่ไม่ได้รู้สึกถึงจิตใจของพระเจ้าเลยสักนิดครับ 베드로 마음에는요. ในจิตใจของเปโตร 하나님이 불편해 하신다면 ถ้าพระเจ้ารู้สึกไม่สบายใจ 조금도 허락하지 않는 마음. จิตใจของเปโตรมีจิตใจที่ไม่ยอมมันแม้แต่นิดเดียวครับ 하나님만 마음에 크게 작용이 있으니까 เพราะมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่มันใหญ่อยู่ในใจ 그런 능력을 베드로에게만 줬습니까? 그런 마음을? แต่ให้จิตใจนี้กับเปโตรอย่างเดียวเหรอครับ 하나님은 아나니아 삽비라에게도 주고 싶었다는 겁니다. พระเจ้าจะให้กับอานาเนียและซาฟีลาด้วยครับ 네가 나를 의지하고 산다면 ถ้าเธอใช้ชีวิตโดยที่พึ่งพาฉัน 너에게도 베드로와 같은 능력이 나타날 수 있어. เธอเองก็จะสามารถมีฤทธิ์ปรากฏเหมือนกับเปโตรนี้ได้
하나님은 베드로만 특별히 사랑했습니까? พระเจ้ารักเปโตรเป็นพิเศษคนเดียวเหรอครับ 베드로 스스로 갖는 마음입니까? เป็นจิตใจที่เปโตรมีด้วยตัวเองเหรอครับ 아니에요. ไม่ใช่ครับ 이런 마음을 จิตใจเหล่านี้ 베드로에게만 주지 않았습니다. ไม่ได้ให้กับเปโตรอย่างเดียวครับ 베드로는 조금도 하나님이 불편해하는 것을 허용을 안 하는 겁니다. เปโตรไม่ยอมจิตใจที่ไม่สบายใจของพระเจ้าให้มันอยู่ในใจแม้แต่นิด 사단이 เดียว 주는 ครับ 어떤 생각을 조금도 허용을 하지 않는다는 겁니다. ไม่ยอมรับจิตใจที่ซาตานความคิดที่ซาตานให้แม้แต่นิดเดียวครับ 근데 우리는요. แต่เราล่ะครับ 사단이 주는 마음을 얼마든지 그냥 수용을 하는 거라. จิตใจที่มารให้เรารับมาตลอดเลยครับ 야, 내가 진짜 베드로 시대에 내가 살았다면 อ๋อถ้าผมอยู่ในยุคเปโตร 벌써 죽어야 되는 ผ 사람. มก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่ตายไปนานแล้วครับ 내게 진짜 그때 그 아까 얘기하다 말았는데 เมื่อสักครู่นี้พูดไปแล้วไม่ได้พูดจบ 우리가 페차브리에 이렇게 캠프를 끝나고 หลังจากที่เราจบแคมป์ที่เพชรบุรี 이제 쫀 장로님 그 케미리 차도 이제 막 폐차될 되었죠. จนทำให้รถของผู้ปกครองจรเนี่ยก็เสียต้องทิ้งไปเลยครับ 그때 사단이 그런 생각을 나한테 줬어요. ตอนนั้นมารให้ความคิดกับผมอย่างนี้ครับ 다시 하지 말자. 어, 캠프 그만하자. ไม่จัดแล้วดีกว่าเลิกจัดแคมป์ดีกว่า 그 생각을 사단이 줬을 때 เมื่อตอนที่มารให้ความคิดแบ 나는 บ 그걸 นี้ 받아들인 거예요. ผมก็รับเข้ามาเฉยๆค 하지 รับ 말자. อ๋อไม่จัดดีกว่า 나는 그게 불편하지 않았어요. แล้วผมก็ไม่ได้รู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งนี้ครับ 그래 아나니아 삽비다도 ใช่ขนาดอนานิซาฟีลา 땅값을 좀 남기자. เหลือค่าที่ดินไว้สักนิด 그게 นึงดีกว่า 두려운 마음이 없었어요. แล้วก็ไม่ได้มีใจที่กลัวอะไรครับ 그것이 자기를 죽였는데 แต่สิ่งนี้เขาที่ฆ่าตัวเขาค 그걸 รับ 못 깨달았던 거죠. และเขาไม่รู้ตัว 나도 교회가 없었으면 ผมเองถ้าไม่มีโบสถ์ 하나님이 내 마음을 나를 불쌍히 여겨주지 않았다면 ถ้าพระเจ้าไม่โปรดทรงเมตตา 나도 그때 죽어야 되는 거라. ตอนนั้นผมเองก็ต้องตายเหมือนกันครับ 근데 내가 그때 하나님이 나에게 어떤 마음을 줬느냐면 แต่ณตอนนั้นพระเจ้าได้ให้จิตใจอะไรกับผมครับ 야 불빵 장사하는 사람들이 불빵 장사하다가 망했다. สมมติว่าคนที่ขายขนมปังไปแล้วก็ล้มละลาย 그러면 불빵 장사 그만두고 그냥 논팽이처럼 세상을 살다가 그냥 실망하다가 절망 속에 빠져서 살다가 저 죽겠나? งั้นเขาก็จะใช้ชีวิตไม่ทำอะไรเลย แล้วก็สิ้นหวังอยู่อย่างนั้นแล้วจะตายไปอย่างนั้นหรือเปล่าครับ 아니 그런 불빵 장사하는 사람도 ขนาดคนที่ขายขนมปัง 실패하면 เมื่อล้มเหลว 또 빚을 내 가지고 또 하더라. ยังไปยืมเงินกู้เงินมาเป็นหนี้และขายต่อครับ 복음이 불빵 장사만큼 못하나? แล้วข่าวประเสริฐมันแย่กว่าขายขนมปังเหรอ 내가 왜 이렇게 쉽게 포기하지? ทำไมผมถึงล้มเลิกง่ายๆแบบนี้ล่ะ 이거 진짜 악한 마음이다. ไม่จิตใจที่ชั่วร้ายมากเล 이 ย 마음을 그대로 내가 가지고 살면 ถ้าผมใช้ชีวิตด้วยใจแบบนี้ไปเรื่อย 나는 금방 타락하겠구나. ๆแป๊บเดียวผมก็จะเสื่อมทราม 많은 그리스도인들이 คริสเตียนมากมาย 왜 쉽게 타락합니까? ทำไมถึงเสื่อมทรามไปอย่างง่ายๆค 좀 รับ 편하게 살자. ขอใช้ชีวิตสบายขึ้นสักนิดนึง 꼭 이렇게 하고 살아야 되나? ต้องทำอะไรขนาดนี้เลยเหรอ 에이 복음 전하는 거 힘든데. การเผยแพร่ข่าวประเสริฐมันเหนื่อยจะตาย 에이 또 욕 들어가면서 내가 복음 전해야 되겠나? แล้วต้องโดนด่าว่าไปแล้วเผยแพร่ข่าวประเสริฐไปเหรอ 이런 생각을 쉽게 받아들여요. รับความคิดนี้เข้ามาง่ายๆครับ 저도 그렇게 쉽게 받아들였습니다. ผมเองก็รับเข้ามาง่ายๆเหมือนกันครับ 내가 이렇게 가다가는 ถ้าผมไปอย่างนี้เรื่อย 아나니아처럼 죽을 수밖에 없다. ๆก็คงจะได้แต่ตายไปเหมือนอนาเนีย 하나님 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าโปรดทรงเมตตา 내가 ผ 이렇게 มด้วย 더러운 마음을 가지고 있습니다. ผมมีจิตที่สกปรกแบบ 내가 นี้ 이런 마음을 내가 못 이깁니다. และผมไม่สามารถเอาชนะจิตใจนี้ได้ 하나님 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าโปรดทรงเมตตาผมด้วย 진짜 하나님이 그 마음을 다시 줘가지고 พระเจ้าก็ได้ให้จิตใจแบบนี้อีกค 그 รั้งหนึ่ง 다음에 ครับ 우리가 꾸릉탭 대학교를 얻어가지고 하자고 또 해서 강ต่อ 준비를 มา 했습니다. ที่เราก็จะเช่าสถานที่ที่มอกรุงเทพครับและจัดเตรียม 근데 한 3주 남겨놓고 แล้วเหลือเวลา3 อาทิตย์ 꾸릉탭 대학교에서 ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพ 장소를 취소했는 거라. ก็ยกเลิกครับสถานที่ 야 그러면 어디서 지금 장소 어디서 구해? นั้นจะต้องหาสถานที่ที่ไหนเนี่ย 야 이제 여기서 그만하고 포기해야 되나? หรือว่าต้องอยู่จากตรงนี้แล้วต้องยอมแพ้เหรอ 근데 사실 옆에 탐마사 대학교가 있는데 แล้วข้างๆก็จะมีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 거기는 너무 커가지고 ที่นั่นเนี่ยมันใหญ่เกินไป 10,000명도 ครับ 더 들어가는데 จุคนได้มากกว่า10,000 คนครับ 아니 이렇게 1,200명 놔놓고 행사하면 너무 창피하잖아요.
แล้วมีคนประมาณ 1,200 คนแล้วจัดที่ในที่หมื่นคนมันก็น่าอายมากครับ 그래서 거기 있어도 우리가 그 계약을 안 했죠. ต่อให้มีสถานที่นั้นเราก็ไม่ได้จองไปครับ 근데 갑자기 방콕대학이 취소하니까 แต่พอทางมหาลัยกรุงเทพยกเลิกเราทันที 할 수 없이 탐마사 대학교를 계약을 했죠. ก็เลยไปเช่าที่มหาลัยธรรมศาสตร์ 우리가 4개월 동안 모집을 해도 ต่อให้เราไปรับมาเป็นเวลา4 เดือน 납사막을 해도 รับสมัครมาเป็นเวลา4 เดือน 1000명도 안 됐어요. ไม่ถึง 1,000 คนครับ 근데 거기 적어도 3000명은 넘게 와야 되는데 แต่ที่นั่นเนี่ยอย่างน้อยต้องมีคนเข้ามาประมาณ 3,000 คน 진짜 한 3주 만에 3000명 오겠나? แต่ภายใน3 อาทิตย์จะมา 근데 3,000 คน 어쩔 수 ได้เหร 없이 อ 하여튼 탐마사로 옮겼는데 แต่ก็ย้ายไปที่ธรรมศาสตร์โดยที่ไม่มีทางเลือก 3주 동안 진짜 온 마음으로 형제자매들이 학생들을 등록을 받아가지고 พวกบาร์เซสเตอร์ก็ได้รับสมัครนักศึกษาด้วยจิตใจ 그 탐마사 우리가 월드 캠프를 했는데 ก็ทุ่มเทใจการรับสมัครในที่มหาลัยธรรมศาสตร์ที่เวิร์คแคมป์ที่นั่น 그때 3,000명 넘게 학생들이 참석을 했는 거라. ตอนนั้นก็มีนักศึกษาเข้าร่วมมากกว่า 3,000 คนครับ 내 생각으로 그냥 방콕대학에서 했으면 ถ้าจัดที่มหาลัยกรุงเทพตามความคิดของผม 1,500명도 못 왔죠. คงมาไม่ถึง 근데 1,500 คนครับ 하나님이 탐마사로 옮기면서 แต่พอพระเจ้าย้ายไปที่ธรรมศาสตร์ 3,000명 왔잖아요. มีคนมา 3,000 คนครับ 내 생각대로 했으면 ถ้าผมทำตามความคิดของผม 1,500명을 죽인 거죠. คือฆ่าคนไป 1,500 คนครับ 내가 진짜 이렇게 악한 짓을 하고 있는데도 ทั้งที่ผมกำลังทำในสิ่งที่ชั่วร้ายแบบ 내가 นี้ 악한 짓을 하고 있다고 생각하지 않았습니다. แต่ผมไม่คิดว่าผมทำในสิ่งที่ชั่วร้ายครับ 왜 그 사단이 준 생각에 끌려갑니까? ทำไมถึงถูกความคิดที่มารให้ลากไปล่ะครับ 육체가 좀 편하고 ร่างกายสบาย 내가 나를 위하는 마음, และจิตใจที่เราทำเพื่อร่างกายของเรา 내가 내 생각을 믿는 마음, จิตใจที่เชื่อในความคิดของตัวเอง 사단이 주는 마음을 가지니까 เมื่อเราไม่จิตใจที่มารให้ 두려운 마음이 하나도 없는 거죠. เราก็เลยไม่มีความกลัวเลยครับ 부끄러운 마음도 하나도 없는 거죠. ไม่มีความอายเลยครับ 근데 하나님이 내 마음을 이끌어 갈 때는 แต่เมื่อตอนที่พระเจ้าจุงนำจิตใจของเรา 진짜 부끄럽고 ก็จะรู้สึกอายมากครับ 두렵고 และกลัว 무릎을 하나님 앞에 꿇을 수밖에 없는 거예요. แล้วก็ได้แต่คุกเข่าต่อหน้าพระเจ้าครับ 그때 그 하나님이 내 마음속에 역사하니까 เมื่อตอนนั้นที่พระเจ้าทำงานในจิตใจของผม 사단이 준 마음을 버리고 ก็ทิ้งความคิดที่มารให้ 하나님이 준 마음에 이끌려 가니까 แล้วถูกนำไปตามความคิดหรือจิตใจที่พระเจ้าให้ 놀라운 역사를 보는 겁니다. ก็ได้เห็นการทำงานที่อัศจรรย์ 이런 능력을 아나니아 삽비라에게 나타내 주고 싶었다는 겁니다. อยากจะสำแดงฤทธิ์นี้ให้กับอนานิและซาฟิราครับ 뭐 헌금을 안 하고 뭐 이렇게 숨겨놓으면 이렇게 저주받는다 그걸 얘기하려고 하는 거 아니에요. ไม่ใช่กำลังจะพูดว่าต้องถวายเงินถ้าซ่อนไว้จะเป็นอย่างนี้ไม่ได้จะพูดถึงเรื่องนี้ครับ 우리는 사단이 준 생각으로 아나니아 삽비라의 길을 가고 있는데 เรากำลังเดินทางไปสู่ทางของอนานิและซาฟิราด้วยความคิดที่มารให้ครับ 하나님이 종이 와서 เมื่อผู้รับใช้ของพระเจ้ามา 거기서 우리를 돌이키게 하고 อยากจะให้เรากลับจากตรงนั้น 거기서 건져내 주시고 싶어서 하는 말이지 เป็นคำที่พูดเพื่ออยากจะให้หลุดพ้นจากตรงนั้นครับ 미워서 하는 말은 절대 아니에요. ไม่ใช่คำที่พูดเพราะเกลียดครับ 야, 캠, 내가 너 미워서 하는 말 아니야. เข้มฉันพูดอย่างนี้ไม่ใช่เพราะเกลียดเธอ 네가 그 생각 속에 빠져 있는데 เธอจมอยู่ในความคิดนี้ 내가 너를 거기서 건져주고 싶어서 하는 말이야. เป็นคำที่ฉันพูดอยากจะช่วยเธอออกไปจากตร 근데 งนั้น 너는 항상 그렇게 생각하잖아. แต่เธอจะคิดอย่างนี้อยู่เสมอเลย 아, 저번에도 똥형제 편 들더만은 แล้วครั้งที่แล้วก็เข้าข้างบัตเตอร์โต้ง 아, 이번에는 또 내병제 편 드네. ครั้งนี้มาเข้าข้างบัตเตอร์แลบอีก 아, 내 말을 왜 안 믿어줘? ทำไมถึงไม่ยอมเชื่อคำของฉัน 사단이 준 생각만 너는 믿잖아. เธอเชื่อแต่ความคิดที่มารให้นี่ 사단이 두려워하는 마음을 안 주는 거야. ซาตานไม่ยอมให้จิตใจที่กลัว 네가 กับเธ 가지고 อ 있는 이 마음은 진짜 두렵고 부끄럽고 더러운 마음이야. จิตใจนี้ที่เธอมีอยู่มันเป็นจิตใจที่น่าอายและน่ากลัวและสกปรก 그게 안 보이니까 너는 그 마음을 안 버리잖아. แต่เพราะเธอมองไม่เห็นเธอก็เลยไม่ยอมทิ้ง 근데 여기 지금 사도행전에서는 แต่ว่าในนี้ในพระคัมภีร์กิจ 아나니아 การ 삽비라는 두려워하지 않았지만 ในพระคัมภีร์กิจการของอัครทูตอนานีและซัฟฟิราไม่กลัว 옆에 사람들은 แต่คนรอบข้าง 두려워했어. กลัวครับ 그러면서 베드로를 영접하니까 แล้วก็ได้ต้อนรับเปโตร 놀라운 역사가 일어난 거야. แล้วก็เลยมีการทำงานที่อัศจรรย์เกิดขึ้น 우리도 진짜 내가 가지고 있는 마음을 진짜 더럽고 악하다는 걸 깨닫고
พวกเราเองครับจิตใจที่เรามีอยู่ได้เข้าใจว่าได้รู้ว่าจิตใจนี้มันสกปรกและชั่วร้าย 이 마음 버리고 แล้วทิ้งจิตใจนี้ 하나님의 마음을 받으면 แล้วรับจิตใจของพระเจ้า 우리 속에 베드로와 같은 이 능력이 나타난단 말이야. จะมีฤทธิ์เหมือนกับเปโตรนี้ปรากฏในเราครับ 이걸 하나님 우리에게 가르쳐 주려고 하는 이 말씀이지. เป็นพระคำที่พระเจ้าจะสอนสิ่งนี้กับเราครับ 뭐 아나니아처럼 헌금 안 하면 저주를 받는다 이걸 얘기하려고 하는 건 아니야. ไม่ใช่กำลังจะพูดว่าถ้าไม่ถวายเงินเหมือนกับอนาเนียจะต้องถูกแช่งสาปไม่ใช่ 많은 ครับ 사람들이 이 성경을 잘못 이해해가지고 แต่คนมากมายจะเข้าใจพระคัมภีร์ผิดครับ 우리가 만약에 돈을 훔쳐놓고 이렇게 하면 우리는 아나니아 저주 받는다. 그러니 헌금 많이 해라. อ๋อถ้าเราเก็บเงินไว้เหมือนกับอนาเนียนะจะต้องถูกแช่งสาปแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องถวายเงินเยอะ 이거 얘기하려고 합니까? ๆจะพูดถึงเรื่องนี้หรอครับ 그러면 성경도 아닙니다. ถ้างั้นก็ไม่ใช่พระคัมภีร์ครับ 하나님 말씀 아닙니다. ไม่ใช่พระคำของพระเจ้าครับ 이렇게 우리는 아나니아 삽비라 길을 가다가 เราเดินทางของอนาเนียและซัฟฟิราไปอย่างนี้ 버려질 수밖에 없는 게 우리 인간인데 แล้วก็จะต้องถูกทิ้งนั่นคือมนุษย์ครับ 성령이 우리에게 와가지고 พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้า 그건 มาหาเรา 진짜 더럽고 악한 마음이야. นั่นเป็นจิตใจที่สกปรกและชั่วร้ายมาก 하나님 진짜 그걸 불편해해. พระเจ้าไม่พอใจกับจิตใจนี้ 하나님이 불편해하는 거 ที่พระเจ้ารู้สึกไม่พอใจ 조금도 허용하면 안 돼. อย่ายอมมันแม้แต่นิดเดียว 베드로도 그런 마음을 가지고 하나님을 섬기니까 เปโตรเองก็มีจิตใจแบบนี้แล้วปฏิบัติ 베드로 พ 속에 ระเจ้า 놀랍게 역사했잖아. ก็ทำงานกับในตัวเปโตรอย่างอัศจรรย์ครับ 우리도 하나님이 그런 마음을 우리에게 주는 거야. พวกเราเองพระเจ้าก็ให้จิตใจนี้กับเราเหมือนกันครับ 하나님이 아니 베드로가 아나니아에게 어떤 말을 하고 싶었겠습니까? คือพระเจ้าจะพูดอะไรกับอนาเนียล่ะครับ 야 아나니아야, นี่อนาเนีย 너도 하나님 의지하면 เธอเองถ้าพึ่งพาพระเจ้า 베드로 나처럼 역사를 하나님이 네 속에 할 거야. ก็จะทำงานเหมือนกับฉัน 그 하나님을 너도 볼 거야. แล้วเธอก็จะได้เห็นพระเจ้านี้เหมือ 나는 น 그 กัน 하나님을 너에게 보여주고 싶어. ฉันอยากจะให้เธอได้เห็นพระเจ้านี้เหมือนกัน 그게 하나님의 마음이에요. นั่นคือจิตใจของพระเจ้าครับ 여러분 모두에게 กับทุกท่านเองครับ 베드로 속에 역사한 하나님, พระเจ้าจะทำงานในเปโตร 여러분 속에 역사하기를 하나님이 원합니다. พระเจ้าต้องการจะทำงานในตัวทุกท่านครับ 그 하나님을 여러분에게 보여주고 싶고 อยากจะสำแดงพระเจ้านี้ให้กับทุกท่าน 하나님의 능력을 여러분 속에 나타내 주고 싶어하는 게 하나님의 마음입니다. จิตใจของพระเจ้าจะปรากฏพระเจ้าในตัวทุกท่านครับ 여기에서도 바로 그런 얘기를 지금 하고 있는 거예요. ในนี้เองก็กำลังพูดแบบนี้ในนี้ 이 사도행전 5장에서 ในกิจการของอัครทูตบทที่ 베드로 속에만 이런 일을 하고 싶어하는 게 하나님이 아니에요. 5ไม่ใช่พระเจ้าที่อยากจะทำงานในตัวเปโตรอย่างเดียวครับ 아나니아에게도 이런 능력을 나타내고 싶었고 กับอนาเนียเองก็อยากจะสำแดง 삽비라에게도 능력을 나타내고 싶었습니다. กับซัฟฟิราเองก็อยากจะสำแดงฤทธิ์นี้ครับ 우리에게도 그런 능력을 나타내고 싶어 하십니다. กับพวกเราเองก็อยากจะสำแดงฤทธิ์นี้ 근데 ค 왜 รับ 우리는 그런 능력을 경험하지 못할까요? แต่ทำไมเราถึงไม่ได้ประสบการณ์ถึงฤทธิ์เหล่านี้ล่ะครับ 삽비라처럼 เหมือนกับซัฟฟิรา 자기가 가지고 있는 마음 จิตใจที่ตัวเองมี 진짜 두렵고 더러운 건데 จริงๆเป็นสิ่งที่น่ากลัวและสกปรก 이걸 버리려고 하지도 않는 거라. แต่ไม่แม้แต่จะคิดจะทิ้ 자기가 ง 가지고 있는 이 마음을 그대로 베드로한테 얘기하려고 하지도 않는 거예요. ไม่คิดที่จะแม้แต่จะพูดตรงๆกับจิตใจตัวเองมีนี้ 이걸 ครับ 숨기는 게 좋겠다. ซ่อนดีกว่า 그러면 욕 안 하도 먹고 ถ้างั้นก็ไม่ต้องโดนว่าด้วย 뭐 짓밟히지 않고 แล้วก็ไม่ถูกดูหมิ่นด้วย 이렇게 편하게 사는 게 좋지 뭐. ให้ชีวิตสบายๆเนี่ยดี 육체만 사랑하지. รักแต่เนื้อหนังครับ 자기 영혼이 메말라가는 건 별로 관심이 없는 거죠. แต่ที่จิตวิญญาณตัวเองกำลังเหี่ยวแห้งตายไปไม่ค่อยสนใจครับ 많이 어려움도 당하고 พบกับความลำบากเยอะ 멸시도 많이 당하면서 แล้วเมื่อถูกดูหมิ่นเยอะ 이 영혼이 강해집니다. ๆจิตวิญญาณจะแข็งแกร่งขึ้นครับ 마음이 자라나는 것입니다. จิตใจจะเติบโตครับ 많은 사람들은 그 영적인 세계를 모르기 때문에 แต่คนมากมายไม่รู้โลกของจิตวิญญาณนี้ 그냥 육신 편하고 먹고 살기 좋으면 그것만 위해서 사는데 ก็เลยแค่ร่างกายสบายกินอยู่สบายก็พอใช้ชีวิตเพื่อสิ่งนี้อย่างเดียว 그것이 얼마나 더럽고 악한지를 지금 성경에서 얘기하고 있는 것입니다. แต่พระคัมภีร์กำลังพูดว่าสิ่งนี้สกปรกและชั่วร้ายขนาดไหนครับ 많은 사람들이 자기가 가지고 있는 생각이 옳다고만 믿기 때문에 คนมากมายเชื่อแต่ว่าความคิดที่ตัวเองมีถูกต้องครับ 그걸 버리려고 하지 않죠. ก็เลยไม่คิดที่จะทิ้ง 그러나 이런 걸 정확히 알면 แต่เมื่อรู้สิ่งเหล่านี้อย่างชัดเจน 자기의 더러운 마음이 보여져서 ก็จะเห็นจิตใจที่สกปรกของตัวเอง 그게 버려지면 และเมื่อได้ทิ้งมันไป 우리 마음에요. ในจิตใจของเรา 성령이 가득합니다. จะเต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ
하나님이 주신 평안함이 가득합니다. และจะเต็มไปด้วยสันติที่พระเจ้าให้ครับ 그러면 돈 없어도요. ถ้าอย่างนั้นต่อให้ไม่มีเงิน 염려스럽지 않아요. ก็จะไม่รู้สึกกลัวครับ 걱정할 게 없는 거예요. ไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรเลยครับ 돈이 주는 어떤 평안함보다도 มากกว่าพวกความสุขสบายที่เงิน 말씀이 ให้ 주는 평안함이 큰 거예요. ความสุขสบายที่พระคำให้ใหญ่กว่าครับ 그러니까 지금 베드로는 เพราะฉะนั้นตอนนี้เปโตร 야, 난 돈 금과 은이 없어도 ต่อให้ฉันไม่มีเงินและทอง 안진뱅이 일으키잖아. ก็ให้คนง่อยลุกขึ้นมาได้ 그 예수 그리스도 이름으로 산다. แล้วเธอก็จะอยู่มีชีวิตอยู่ด้วยพระเยซู 하나님 너는 แต่อนาเนียเธอ 돈을 의지하고 사냐? ทำไมถึงพึ่งพาเงินล่ะ 돈이 너를 행복하게 줄 것 같은데 เธอคิดว่าเงินจะทำให้เธอมีความสุข 그것이 너 죽였잖아. แต่สิ่งนี้ได้ฆ่าเธอ 그것이 네 아내 죽였잖아. และสิ่งนี้ได้ฆ่าภรรยาเธอ 자, 오늘 생각해야 될 게 뭡니까? สิ่งที่เราต้องคิดในวันนี้คืออะไรครับ 뭐가 삽비라를 죽였습니까? อะไรครับที่ได้ฆ่าสัฟฟิลาครับ 자기 사랑하는 아내를 뭐가 죽였습니까? อะไรได้ฆ่าภรรยาที่รักของตัวเองครับ 여러분의 마음속에 뭐가 여러분의 마음을 죽입니까? ในใจของทุกท่านอะไรครับที่ฆ่าตัวทุกท่านครับ 내가 좀 편하게 살고 싶다. ฉันอยากจะสบายใช้ชีวิตสบาย 좀 ขึ้นนิดห 높임 นึ่ง 받고 싶다. อยากจะได้รับการยกย่อง 그것이 สิ่งนั้น 여러분 영혼을 죽입니다. จะฆ่าจิตวิญญาณของทุกท่านครับ 그게 얼마나 두려운 일입니까? สิ่งนั้นเป็นเรื่องที่น่า 그게 กลัวขนาดไหน 얼마나 ครับ 어리석은 เป็น 일입니까? เรื่องที่มันน่าโง่เขลาขนาดไหน 이걸 ครับ 사람들이 못 깨닫는다는 ผู้คน 거죠. ไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องนี้ 지금 ครับ 아나냐 삽비라가 돈을 좀 훔친 그것이 ตอนนี้ที่อนาเนียและซัฟฟิลาได้ขโมยเงินนิดหนึ่ง 자기 아내를 죽이는 거가 될 줄을 알았겠습니까? จะรู้หรอครับว่ามันทำให้ต้องฆ่าภรรยาตัวเอง 그걸 알았다면 ถ้ารู้ 돈 빨리 내가 훔쳐놨다고 고백했을 거 아닙니까? ก็คงจะสารภาพครับว่าอ๋อฉันเก็บเงินไว้ 아니 그러면 자기 아내도 안 죽을 것 아닙니까? ถ้าอย่างนั้นภรรยาตัวเองก็ไม่ต้องตายครับ 왜 죽였습니까? แต่ทำไมถึงไปฆ่าล่ะครับ 돈이 자기 아내를 지켜줄 것 같은 생각. เพราะความคิดที่เงินจะปกป้องภรรยา 여러분도 ได้ 그렇잖아요. ทุกท่านเองก็เหมือนกัน 돈이 ครับ 좀 많아지면 เมื่อมีเงินมากขึ้น 나를 행복하게 해줄 것 같은 생각. จะมีความคิดว่าจะทำให้ฉันมีความสุข 그 ได้ 마음이 가득하기 때문에 เพราะเต็มไปด้วยจิตใจนี้ 말씀이 들어갈 틈이 없습니다. ก็เลยไม่มีช่องว่างให้พระคำเข้าไปครับ 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 많은 사람들이 คนมากมาย 말씀이 안 들어가요. พระคำไม่เข้าไปครับ 왜요? เพราะอะไรครับ 땜빠이 두어이 괌로비예요. เต็มไปด้วยความโลภครับ 땜빠이 두어이 묵사예요. เต็มไปด้วยมุสาครับ 그것이 나를 속이고 있습니다. สิ่งนั้นกำลังหลอกเราอยู่ครับ 근데 그걸 사람들이 못 깨닫습니다. แต่ผู้คนไม่เข้าใจถึงสิ่งนี้ครับ 그걸 정확히 깨달으면 ถ้าเข้าใจสิ่งนี้อย่างชัดเจน 그거 없어도 ถึงจะไม่มีมัน 돈 없어도 ถึงจะไม่มีเงิน 하나님이 나를 지켜주는 거구나. พระเจ้าก็ปกป้องฉัน 그 하나님을 찬양하면서 살 수 있도록 만들어 놓았는 거예요. ได้ทำให้เราใช้ชีวิตที่สรรเสริญพระเจ้าได้ครับ 성경이 말했어요. พระคัมภีร์ได้พูดครับ 무엇을 입을까 먹을까 염려하지 말아라. อย่ากระวนกระวายว่าจะเอาอะไรดื่มจะเอาอะไรกิน 그 참새 창구가 없잖아. ขนาดนกมันก็ยังไม่มียุ้งฉาง 근데 하나님 먹여주잖아. แต่พระเจ้าก็ยังกินเลี้ยง 들의 풀 และพวกทุ่งพวกหญ้าตามทุ่ง 그거 누가 하나 키워주냐? ใครเป็นคนเลี้ยงดู 하나님이 키워주잖아. พระเจ้าเป็นคนเลี้ยงไม่ใช่เหรอ 하물며 너희일까 보냐? งั้นพวกเจ้าล่ะ 하나님 우리를 지켜준다는 거죠. คือหมายความพระเจ้าจะปกป้องเรานั่นเองครับ 새도 지켜주는데 ขนาดนกยังปกป้องเล 들에 ย 있는 풀도 지켜주는데 ขนาดหญ้าในทุ่งยังปกป้อง 왜 우리를 안 แล้ว 지켜주겠냐? ทำไมถึงจะไม่ปกป้องเรา 이 말씀을 안 믿기 때문에 แต่เพราะไม่เชื่อพระคำนี้ 돈을 숨겨놓은 거지요. ก็เลยซ่อนเงินไว้ครับ 왜 돈을 숨겨놔야 되겠습니까? ทำไมต้องซ่อนเงินไว้ล่ะ 이 ครับ 말씀을 버렸기 때문에 เพราะทิ้งพระคำนี้ครับ 성경을 정확히 보십시오. ลองดูอ่านพระคัมภีร์ 들의 풀도 이렇게 내가 입히고 먹이시는데 ขนาดหญ้าในทุ่งยังได้ให้กินได้มีชีวิตแบบนี้ 너희일까 보냐? แล้วพวกเจ้าล่ะ 우리를 지켜주는 하나님이 있는데 เรามีพระเจ้าที่คอยปกป้องดูแล 이걸 เรา 안 믿는다는 거죠. แต่กลับไม่เชื่อ 이런 하나님 버리고 กลับทิ้งพระเจ้าหนี 돈이 하나님이 되니까 แล้วเงินกลายเป็นพระเจ้า 돈을 버리고 싶지 않은 거예요. ก็เลยไม่อยากทิ้งเงินครับ 그래서 베드로가 말했잖아요. เปโตรก็เลยพูดครับ 이거 땅값이 판 거 전부냐?
อ๋อเธอขายที่ดินนี่คือทั้งหมดหรือ 예라고 말했어. ก็ตอบว่าค่ะ 돈을 더 사랑한 거죠. รักเงินมากกว่า 하나님을 두려워하는 마음 ไม่ 없었습니다. มีใจที่กลัวพระเจ้าครับ 많은 사람들이 그런 길을 가기 때문에 เพราะคนมากมายเดินไปในทางนี้ 사단에게 속아서 ก็เลยถูกมารหลอก 죽습니다. ตายครับ 버려집니다. และถูกทิ้งครับ 아나니아 삽비라 마음속에 ในใจของอนาเนียซัฟฟิลา 하나님을 두려워하는 마음이 하나도 없었습니다. ไม่มีใจที่กลัวพระเจ้าเลยสักนิดเลย 그래서 ครับ 제가 오늘 아침에 다시 성경을 읽으면서 วันนี้ตอนเช้าผมก็เลยมานั่งอ่านพระคัมภีร์อีกครั้ง 야, หนึ่ง 이 사도행전 5장 5절에서는 ในพระคำกิจการของอัครทูตบทที่ 5 ข้อที่ 아나니아가 죽는 걸 보면서 5ได้เห็นอนาเนียตาย 많은 사람들이 크게 두려워했어요. คนมากมายกลัวเป็นอย่างยิ่งครับ 11절에서는 ในข้อที่ 11 ก็เหมือนกัน 삽비라가 죽는 걸 보면서 เมื่อได้เห็นซัฟฟิลาตาย 크게 두려워했습니다. ก็กลัวอย่างยิ่งครับ 그런 사람 속에는 ในคนเหล่านั้น 하나님이 일을 할 수 있다는 겁니다. พระเจ้าสามารถทำงานได้ 그런 ครับ 사람을 병도 고쳐주고 ก็จะรักษาโรคของคน 그런 นั้น 사람 ด้วย 귀신 쫓아내주고 จะไล่ผีด้วย 고쳐주는 거예요. และจะรักษาครับ 캠이 나한테 뭐라고 하냐면 เคมก็พูดกับผมว่า 내가 이런 말을 하면 ถ้าฉันพูดอย่างนี้ไป 나를 미쳤다고 하겠죠. คงจะหาว่าฉันบ้าไปใช่ไหม 그래서 지금까지 얘기 안 했어요. ก็เลยไม่ได้พูดมาตลอดเลย 그것까지 다 알아. รู้ด้วยครับ 아, 미친 소리 듣기 싫다 이거죠. คือไม่อยากจะฟังว่าเป็นคนบ้าค 그래서 รับ 이게 오래됐는데 คือมันนานมาแล้วครับ 이게 ที่เก็บไว้ 말을 안 하고 안 했다는 거죠. แต่ก็เก็บไว้ไม่ยอมพูดครับ 내가 이 말을 하면 ถ้าฉันพูดไป 목사님이 나한테 또 미쳤다고 말하겠지. เดี๋ยวอาจารย์คงจะบอกอีกว่าฉันบ้า 그래서 미친다는 소리 듣기 싫어가지고 ก็เลยไม่อยากจะได้ยินคำว่าคนบ้า 말 안 했다는 거죠. ก็เลยไม่พูดครับ 그러니까 귀신이 안 나가요. ผีก็เลยไม่ออกไปสักทีครับ 빨리빨리 말하면 ถ้ารีบพูด 귀신이 빨리 나갈 텐데 ผีก็คงจะออกไปเร็วครับ 안 나가요. แต่ไม่ยอม 여러분도 พูด 그래요. เราก็ทุกท่านเองก็เห 여러분 มือนกันครับ 마음속에 있는 거 숨겨 놓는 거라. สิ่งที่อยู่ในใจของทุกท่านจะเก็บไว้ซ่อนไว้ 내가 이런 얘기하면 나를 미쳤다고 하겠지. ถ้าฉันพูดอย่างนี้ไปคงจะหาว่าฉันบ้า 할까 말까. เขาพูดดีไหมไม่พูด 저도 ดี 그런 오늘 아침에 그런 생각했어요. วันนี้ตอนเช้าผมเองก็คิดครับ 내가 삼바 도둑질했는데 เพราะผมขโมย3 บาท 이거 말할까 말까? พูดดีไหมไม่พูดดี 이거 말하면 ฉันพูดไป 형제자매들이 아이고 우리 목사님도 별거 없겠구나. พวกเบอร์ซิสเตอร์คงจะคิดอาจารย์เราเองก็อย่างนี้เองหมด 내가 เนี่ย 이거 할까 말까? จะพูดดีไหม 사단이 못하게 해요. มารจะไม่ให้พูดครับ 자꾸 그런 말을 숨기게 해요. จะให้ซ่อนคำเหล่านี้เรื่อยๆครับ 그러면 자꾸 나는 어두워지는 거라. ถ้าอย่างนั้นผมก็จะมืดไปเรื่อยๆครับ 그래서 내 마음에 이제 사단으로 꽉 차가지고 ถ้าอย่างนั้นจิตใจของผมจะ 내 เต็มไปด้วยมาร 생각만 믿는 거예요. และจะเชื่อแต่ความคิดครับ 사단이 준 생각을 빨리빨리 뽀뽀이를 해요. 형님. 폭발을 해요. เปิดเผยครับความคิดที่มารให้ครับ 그러면 여러분 마음에 ถ้าอย่างนั้นในจิตใจของทุกท่าน 하나님 말씀으로 충만할 것입니다. จะเต็มเปี่ยมด้วยพระคำของพระเจ้าครับ 그러면 사단이 못 들어와요. ถ้าอย่างนั้นมารจะเข้ามาไม่ได้ 제가 ค 왜 รับ 이렇게 이런 얘기도 하는 줄 압니까? ทำไมผมต้องพูดเรื่องราวเหล่านี้ด้วยรู้ไหมค 내가 รับ 얘기 안 하면 ถ้าผมไม่พูด 사단이 나를 계속 속여요. มารจะมาหลอกผมเรื่อยๆครับ 그러니까 나 얘기를 해가지고 ผมก็เลยพูดออกไป 더 이상 사단이 내 마음을 이끌어가지 못하도록 하는 거라. เพื่อไม่ให้มารมันลากจิตใจของผมไปอีกครับ 그러면 하나님이 말씀이 내 마음에 가득해가지고 ถ้าอย่างนั้นพระคำของพระเจ้าก็จะเต็มในจิตใจของผม 두려움이 사라집니다. ความกลัวก็จะหายไป 의심이 사라집니다. และความสงสัยก็จะหายไป 그러면서 내 마음에 평안함으로 가득 차는 것입니다. แล้วในจิตใจของผมก็จะเต็มไปด้วยสันติสุขครับ 여러분에게도 그렇게 하나님이 일을 하실 것입니다. กับทุกท่านเองพระเจ้าก็จะทำงานแบบนี้ครับ 오늘 여기까지만 하겠습니다. วันนี้ก็เท่านี้ครับ 한번 드리겠습니다. เราจะอธิษฐานร่วมกันนะครับ 사단은 우리를 속입니다. มารหลอกเราครับ 네가 이 얘기를 하면 ถ้าเธอพูดอย่างนี้ 사람들한테 손가락질 당하잖아. เธอก็ต้องโดนผู้คนด่าว่าแน่ 그래서 내가 나를 지키고 싶은 마음을 갖는데 เราก็เลยมีใจที่อยากจะปกป้องตัวเอง 그것이 사단이 우리를 속이는 것입니다. แต่นั่นเป็นสิ่งที่มารหลอกเราครับ 삽비라는 그것을 못 깨달았습니다. แต่ซัฟฟิลาไม่เข้าใจในสิ่งนี้ครับ 이걸 그대로 얘기하면 ถ้าพูดไปตรง 내가 죽을지도 몰라. ๆฉันอาจจะตายก็ได้ 자기가 살기 위해서 เพื่อตัวเองจะรอด 이게 전부라고 말했는데 ก็เลยพูดว่ามีเท่านั้น 그것이 자기를 죽였습니다. แต่สิ่งนั้นได้ฆ่าตัวเขาครับ 많은 사람들이 이런 사실을 정확히 못 깨닫기 때문에 เพราะคนมากมายไม่เข้าใจถึงความจริง 자기 นี้ 생각대로 세상을 살아가고 있습니다. ก็เลยใช้ชีวิตไปตามความคิดตัวเองครับ
진짜 하나님이 우리에게 지혜를 주지 않는다면 ถ้าพระเจ้าไม่ให้สติปัญญากับเรา 사단이 주는 생각에 이끌려서 ก็จะถูกความคิดที่มารให้ลากไป 영원히 버림을 받을 수밖에 없습니다. แล้วก็ได้แต่ถูกทิ้งไปชั่วนิรันดร์ 하나님 우리를 거기서 돌이켜 주시고 พระเจ้าขอให้เราได้กลับใจจากตรงนี้ 하나님 말씀이 우리 마음에 충만케 할 수 있도록 축복해 주시기를 바랍니다. และขอทรงโปรดอวยพรให้มีพระคำของพระเจ้าเต็มเปี่ยมในใจครับ 베드로에게만 이렇게 역사하는 걸 하나님이 원치 않습니다. พระเจ้าไม่ต้องการที่ทำงานแบบนี้กับเปโตรเท่านั้น 우리에게도 그렇게 베드로처럼 역사하기를 하나님이 원합니다. แต่พระเจ้าต้องการที่จะทำงานกับเราแบบนี้เหมือนเปโตร 그 ครับ 하나님을 찬양할 수 있도록 축복해 주시기를 바랍니다. ขอทรงโปรดอวยพรให้เราสามารถสรรเสริญพระเจ้าได้ด้วย 오늘 ได้ด้วย 우리에게 นะค 이런 รับ 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณที่ได้ให้พระคำกับพวกเราในวันนี้แบบนี้ครับ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아.